I cannot trust that. Okay, welcome to class number 19 and 20. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนที่19และชั้นเรียนที่20ครับ Okay, so the theme of this class หัวข้อของชั้นเรียนวันนี้ก็คือ it's an important thing. เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก Remember, this course is practical church life. จำได้ใช่ไหมนะครับว่าชั้นเรียนนี้ชื่อว่า practical ecclesiology หรือว่าการประยุกต์ใช้ชีวิตในคริสตจักร Okay, so the topic we have two topics, but maybe we won't have time for two. We'll do maybe one, but if we have time, we'll do two. เรามี2หัวข้อที่จะเรียนในวันนี้นะครับแต่ถ้ามันไม่มีเวลาเราก็จะเรียนแค่หัวข้อเดียว Okay, so the first topic หัวข้อแรก is confidentiality in the church. ความมั่นใจ No, it's assurance. Confidentiality. That means if I give you some information, I don't want you to say to somebody, it's confidential. คือการรักษาข้อมูลแป๊บนึงนะขอเอาคำศัพท์สวยๆก่อน confidentiality confidential C-O-N-F-I C-O-N-F-I D-E-N T-I-A-L T-I-A-L right like I said ความลับ secret โอ้อะไรวะการรักษาความลับ ใช้คำนั้นนะผมใช้คำว่าการรักษาความลับนะโอเค confidentiality in the church การรักษาความลับในคริสตจักร That is the topic of the class นี่คือหัวข้อของชั้นเรียนวันนี้ครับการรักษาความลับในคริสตจักร So we are in the book of Amos เราอยู่ในพระธรรมอาโมสครับ chapter 5 อาโมสบทที่5ครับ verse 13ข้อที่13อาโมสบทที่5ข้อที่13ครับอาโมสครับอยู่หลังโยเอลอยู่ก่อนโยนาแน่นอนว่าอยู่ก่อนวิวรณ์แน่ไปแล้วไม่เคยเปิดเลยโมดอยู่ไหนก่อนโยเอลโมดAmos 5:13อาโมสบทที่5ข้อที่13 Somebody could read it ขอสักคนอ่านครับเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาจึงนิ่งเสียในเวลาเช่นนั้นเพราะเป็นช่วงเวลาชั่วร้าย Okay, yeah. Alright, one more time. เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาจะนิ่งเสียในเวลาเช่นนั้นเพราะเป็นเวลาชั่วร้าย Okay, so what kind of time is this? เป็นยุคสมัยหรือเป็นเวลาแบบไหนนะชั่วร้าย Okay, so it says at a time of evil. เพราะฉะนั้นที่นี่บอกในสมัยหรือในยุคแห่งความชั่วร้าย Right? What does the wise person do? คนฉลาดทำอะไร เงียบ Isn't that interesting? นั่นเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ Isn't that interesting? นั่นเป็นอะไรที่น่าสนใจ And where do you see that perfectly? Where do you see that clearly demonstrated? ไอ้ข้อพิข้อนี้คุณเห็นว่ามันถูกทำให้เห็นภาพอย่างชัดเจนที่ไหนครับอะไรนะข้อพิข้อนี้มันทำให้เราเห็นภาพอย่างชัดเจนในแบบในที่ไหนในช่วงเวลาไหนปัจจุบันเนี่ย Okay. ตัวอย่างในพระคัมภีร์ in the Bible. ตัวอย่างในพระคัมภีร์ตอนไหนมั่งที่เราเห็นภาพชัดเลยในข้อพิ Where the time was evil and the wise person kept silence. คือช่วงเวลาที่ประเภทเราเฮ้ยมันชั่วร้ายมากเลยนะแต่คนชาญฉลาดคนนี้กลับเงียบไม่พูดสักคำเลย
มีตัวอย่างไหมในพระคัมภีร์โดนข่มเหงใช่มี evil time นะเป็นช่วงเวลาที่แบบไม่ดีเลยแต่เขาคนนี้เลือกที่จะอยู่เงียบๆไม่พูด David okay it was a guess okay maybe บางทีเขาอาจจะเงียบนะดาวิด okay but I'm looking for another แต่มัน example มีภาพหนึ่งที่มันชัดเจนมากเลย very clear when ตอนไหนครับ ทุกตอนเลยอ่ะ yeah especially โดยเฉพาะตอนที่ ตอนที่ดูอยู่ ตอนที่ถามตอนที่ปิลาตถามใช่ไหมครับหรือเฮโรดถาม before the cross นะก่อน very ที่จะมา clear กางเขนใช่ไหมเขาพูดพระเยซูเลือกที่จะเงียบ it's quiet right why ทำไมพระองค์เงียบเนาะ because he was a เพราะพระองค์นั้น wise ฉ person ลาด in the time of evil นะในช่วงเวลาที่ชั่วร้าย the wise man คนฉลาดนั้น or a wise woman keeps หรือว่า silence ผู้ชายที่ฉลาดนั้นคนฉลาด and นั้ the น only time he spoke was when they adjourned him by the authority of God that's the only time he นะ spoke หนทางเดียวที่ทำให้พระเยซูพูดในช่วงเวลานั้นก็คือตอนที่คนเหล่านั้นใช้สิทธิอำนาจของพระเจ้า okay, so what is the theme of the class เพราะฉะนั้นชั้นเรียนในวันนี้หัวข้อคืออะไรครับ การรักษาความลับ การรักษาความลับในคริสตจักร so how is that going to happen แล้วมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร if we are going to keep if we're going to be confidential ถ้าเราจะรักษาความลับ exactly ใช่ you're tough ก็ไม่ต้องพูด right exactly and so we are looking at that concept นะเรามาดูแนวความคิดนั้นด้วยกัน okay so okay so that's just the starting verse to give us some ideas นะนั่นคือข้อที่ทำให้เราได้แบบมีแนวความคิดขึ้นมา so what we want to say something about evil first สิ่งที่เราจะมาดูเรื่องของความชั่วร้ายก่อน sin and evil ความบาปและความชั่วร้าย are connected but เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกัน they're different แต่มันแตกต่าง okay evil ความชั่วร้าย is sourced directly in Satan นะความชั่วร้ายนั้นมีแหล่งกำเนิดโดยตรงจากซาตาน okay that's what evil is นะซาตานเป็นแหล่งกำเนิดโดยตรงของความชั่วร้าย right evil is sourced like directly in Satan ซาตานเป็นแหล่งกำเนิดโดยตรงของความชั่วร้าย sin is something we choose to do ความบาปเป็นบางสิ่งที่เราเลือกที่จะทำ right but evil แต่ความชั่วร้าย is Satan's character นะเป็นลักษณะนิสัยของซาตาน right that's why we have to be very careful about evil นั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความชั่วร้าย sin too but ความบาปก็ด้วยเช่นเดียวกัน evil แต่ also ความชั่วเช่นเดียวกัน okay so we want to say some things about evil เพราะฉะนั้นเราอยากจะพูดถึงเรื่องของความชั่ว evil matures like a fruit on a tree นะความชั่วนั้นเติบโตขึ้นเหมือนกับผลละไม้ that's very important นะนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก evil matures ความชั่วนั้นเติบโตขึ้น is like a fruit on a tree เป็นเหมือนกับผลของต้นไม้ so when you have that picture what picture do you like what can you say about that เพราะฉะนั้นคุณจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องภาพที่เรา if you have that picture ถ้าเรามีภาพนี้แล้ว what does that say about evil นะมันบอกว่าอะไรเกี่ยวกับความชั่วบ้างครับ if evil is like a fruit on ถ้า a tree ความชั่วนั้นเปรียบเสมือนกับผลของต้นไม้แล้วก็ matures like a fruit on a tree นะมันเติบโตขึ้นเหมือนกับผลของต้นไม้ what is that saying มันบอกกับเราว่ายังไงบ้างครับ ก็ต้นมันชั่วผลก็ต้องชั่ว yeah okay so what else can we say about the fruit นั้นเราพูดยังไงได้อีกบ้างเกี่ยวกับเรื่องของผลนั้น is it fast or slow มันเร็วหรือว่ามันช้าการเติบโต เร็ว fruit ผล ช้าค่อยๆโต yes fruit is slow ผลน่ะมันโตช้า and it has to be fed และจำเป็นจะต้องมีการเลี้ยงเติบโตหรือว่าป้อนอาหารมัน right it's two things you can say นั่นสองสิ่งที่เราสามารถบอกได้ if the process is slow กระบวนการเติบโตนั้นช้านั่นคืออย่างแรก right and also it has to be fed ความชั่วนั้นกระบวนการเติบโตช้าและอย่างที่สองความชั่วนั้นจำเป็นจะต้องมีการเลี้ยงดูหรือให้อาหาร so the point is in a church context ประเด็นก็คือในบริบทของคริสตจักร
evil can happen that way. ความชั่วสามารถเกิดแบบนั้นได้ครับ Satan is not in a hurry sometimes. ซาตานนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้เร่งรีบ Right? If he knows the church is thinking with God, ถ้ามันรู้ว่าคริสตจักรนั้นมีการคิดกับพระเจ้า and he knows he cannot infect them easily, และมันรู้ว่ามันไม่สามารถส่งผลกระทบต่อคริสตจักรได้อย่างง่ายดาย he will change his strategy, มันจะเปลี่ยนระบบวิธีการของมัน and he'll take a long-term strategy. และมันจะใช้กลวิธีที่เห็นผลระยะยาว Okay. Let's start. Okay. So the point is, ประเด็นก็คือ we have to be careful เรานั้นจำเป็นจะต้องระมัดระวัง to talk about evil ที่จะพูดถึงความชั่วร้าย until it is very clear. จนกว่าไอ้คำสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ชัดเจน Right? We have to be very careful. เรานั้นจำเป็นจะต้องระมัดระวังอย่างมาก Until it's obvious, we want to be careful, very careful. นะจนกว่าเรื่องนั้นจะถูกทำให้มันชัดเจน Evil, and another thing we're saying about evil is นะอีกหนึ่งอย่างที่เราพูดเกี่ยวกับความชั่วก็คือ that evil doesn't start with behavior. นะความชั่วนั้นไม่ได้เริ่มต้นที่พฤติกรรม Right? Evil doesn't start with behavior. นะความชั่วนั้นไม่ได้มีจุดเริ่มต้นที่พฤติกรรม Like you can't think that evil is some behavior first. นะเราไม่สามารถคิดว่าความชั่วนั้นจำเป็นจะต้องเป็นเหมือนกับพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างก่อนไม่ใช่ Okay, but evil is actually deeper than the thoughts. You can have an evil thought, but you can have something deeper. You can have an evil motive. นะเราเป็นความชั่วนั้นเป็นบางสิ่งที่ลึกกว่าความคิดด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับคุณอาจจะมีความคิดที่ชั่วร้ายและลึกลงไปอีกก็มีแรงจูงใจที่ชั่วร้าย Okay, so we just said. Okay, so we just described what evil is. นะเราเพิ่งอธิบายกันนะครับว่าความชั่วนั้นเป็นอย่างไร Evil is the character of Satan. นะความชั่วนั้นเป็นลักษณะนิสัยของซาตาน Right, it matures like a fruit on a นะ tree. มันเติบโตขึ้นได้เหมือนกับผลของต้นไม้ We have to be เรา careful. จะเป็นจะต้องระมัดระวัง Like Amos 5:13 นะเป็น says, เหมือนกับอาโมสบทที่5ข้อที่13พูดไว้ we have to be very careful. เราจำเป็นจะต้องระมัดระวังอย่างมาก And in Amos 5:13, ในอาโมสบทที่5ข้อที่what we are learning is we are not learning to be quiet. We are learning to be wise. Because when you are wise, wisdom will guide you to be quiet. นะสิ่งที่เราเรียนรู้จากอาโมสบทที่5ข้อที่13เราไม่ได้เรียนรู้ว่าเราเนี่ยจะเงียบนะไม่ได้เรียนรู้ให้เก็บเงียบแต่เราเรียนรู้ที่จะเป็นคนฉลาดเมื่อเราเรียนรู้ที่จะเป็นคนฉลาดปัญญาจะนำทางเรา Right? That's what it says. The wise will be silent. นะที่นี่บอกว่าคนฉลาดนิ่ง Right? So the goal is to get wisdom from God. นะเป้าหมายของเราก็คือการที่จะไปเอาสติปัญญาจากพระเจ้า Right? And that's important. และนั่นเป็นอะไรที่สำคัญ So, confidentiality. การรักษาความลับ Okay. We're going to say some things about it. นะเราจะพูดกันถึงเรื่องนี้ด้วย It is something that someone trusted you with. นะการรักษาความลับเป็นเรื่องราวที่ใครสักคนหนึ่งไว้วางใจคุณ So we're going to make sort of like say. ใช่ครับ So we finished talking about evil. เราพูดถึงเรื่องความชั่วจบไปแล้วนะครับ ตอนนี้หัวข้อเรื่องของการรักษาความลับ Okay. นะคำศัพท์คำนี้การรักษาความลับ So confidentiality การรักษาความลับคือ is something that people have trusted you คือ with. บางสิ่งที่คนนั้นได้ไว้วางใจคุณ Okay. Confidentiality การรักษาความลับคือ is not speaking. ไม่ใช่แค่การพูด It's not speaking to someone else about it. ไม่ใช่เป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่น What somebody else has trusted you with, you don't take that and go talk to somebody พูด else. That's ง่าย not confidential. นะ confidentiality คือการรักษาความลับคือเรื่องราวที่ใครสักคนมาบอกคุณ และคุณไม่ไปพูดให้คนอื่นฟัง Especially if they have trusted you with them. นะโดยเฉพาะถ้าคนที่บอกคุณเขาไว้วางใจคุณแล้วก็ They may not say that sentence. เขาอาจจะไม่ได้พูดเฮ้ยอย่าไปเล่านะเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เขาไว้ใจคุณเล่าให้ฟัง Right? Yeah. So confidentiality is not speaking. นะเรารักษาความลับคือเราไม่ได้พูดเรื่องนั้นออกไป Okay? Confidentiality is not about protecting information only. นะการรักษาความลับไม่ได้เกี่ยวกับการรักษาข้อมูลเท่านั้น It's not about protecting information. มันไม่ใช่เรื่องของการรักษาข้อมูลเท่านั้นนะครับ But it's about protecting people. แต่เป็นเรื่องของการปกป้องผู้คน
ไม่ใช่ปกป้องข้อมูลแต่ปกป้องผู้คน Does that make sense? และการรักษาความลับไม่ใช่การปกป้องข้อมูลแต่เป็นการปกป้องผู้คน It protects the person who trusted you. ปกป้องผู้คนที่เขาวางใจคุณ It protects the person who could hear it. และปกป้องผู้คนที่สามารถได้ยินเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน And it protects you. และปกป้องคุณด้วย Protects the person who trusted you. และปกป้องผู้คนที่เขาไว้วางใจเล่าเรื่องให้คุณฟัง It protects the person who could hear it. ปกป้องคนที่เขาจะได้ยินเรื่องเหล่านี้ต่อไป And it protects you. และปกป้องคุณด้วย So, ฉะนั้น I'll give you an example of ยก this. ตัวอย่างให้ฟัง A man went to a pastor in America นะผู้ชายคนหนึ่งไปหาศิษยาภิบาลคนหนึ่งที่อเมริกา and told him something that he was struggling with. แล้วก็บอกเขาเรื่องหนึ่งที่เขามีปัญหาอยู่ให้ศิษยาภิบาลฟัง And บอกปัญหาของเขาให้ศิษยาภิบาลฟัง the pastor was a young pastor. และศิษยาภิบาลก็ยังเป็นศิษยาภิบาลที่ยังหนุ่มอยู่ยังเด็กอยู่ And he didn't mean harm. นะเขาไม่ได้หมายความอย่างนั้น The pastor didn't want to do anything wrong. ก็คือเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำผิด But he had a meeting with another leader in the church. นะศิษยาภิบาลคนนี้ไปมีการประชุมกับผู้นำคนอื่นในคริสตจักรนั้นแหละ And while they were talking, ในขณะที่คุยกันอยู่ the pastor mentioned what that person told him. Just without no evil was ก็คือมัน intended. ไม่มีแรงจูงใจความชั่วร้ายอะไรก็คือในการประชุมศิษยาภิบาลคนนี้ก็พูดถึงเรื่องของผู้ชายคนนั้นออกมา Right. Now that leader ไอ้ผู้นำคนนั้นที่ฟัง mentioned that to another person again by mistake. นะผู้ชายคนนั้นก็เอาเรื่องนี้ไปพูดอีกต่อไม่ได้ตั้งใจก็พูดออกมาอีก Now that person และไอ้คนที่สามนั้น was a talker. เป็นเหมือนกับ Was a talker. เป็นคนพูดเยอะพูดมาก So that spread. เพราะฉะนั้นไอ้คนที่พูดมากปิดความลับไม่ได้ก็กระจายไปทั่วต่อ And this pastor realized และศิษยาภิบาลคนนี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็ตระหนักได้ว่า it was his mistake. ผิดพลาดไปแล้วนี่นะ Okay, and what was the mistake? อะไรคือข้อผิดพลาดครับ Confidentiality. การรักษาความลับ So he had to go to this man เพราะ and ฉะนั้น say, ก็เลยต้องไปหาผู้ชายคนนั้นแล้วบอกว่า I made a mistake. ขอโทษทำข้อผิดพลาด And it was great. มันก็ดี But that's sort of what we're talking about. นั่นแหละคือแนวความคิดตัวอย่างของการรักษาความลับ You can read it later. นะเดี๋ยวไปอ่านที่หลังก็ได้นะ Deuteronomy 29:29. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่29ข้อที่ 29 Maybe we can read it now. อ่านเลยก็ได้ครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่29ข้อที่29สิ่งลี้ลับทั้งปวงเป็นของพระเยโฮวาพระเจ้าของเราทั้งหลายแต่สิ่งทรงสำแดงนั้นเป็นของเราทั้งหลายและของลูกหลานของเราเป็นนิจเพื่อเราจะกระทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของกฎหมายนี้ So the secret things belong to the Lord. สิ่งลี้ลับเป็นของพระเจ้า The point is, ประเด็นก็คือ God has secrets too. พระเจ้าก็มีความลับ We see that in God Himself. นะเราเห็นสิ่งนี้ในตัวของพระองค์ He knows things that no one else knows. พระองค์ทรงรู้ในบางสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ Right. So that's important. So we can see that in God Himself. นะเราเห็นสิ่งนี้ในพระเจ้าด้วย So we have to understand how that works. นะเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ So God is like that, but the devil loves information. แต่มันชอบข้อมูล Okay, because he wants to divide people. นะเพราะมันต้องการที่จะแยกผู้คนออกจากกัน That's what Satan does. นั่นคือสิ่งที่มันทำ He uses information มันใช้ข้อมูล to divide people. ที่แยกผู้คนออกมา Okay. นะครับ So now what we're going to do is we're going to look at a few warnings in the นะ Bible เดี๋ยวเรามาดูข้อเตือนนะครับในพระคัมภีร์ด้วยกัน to
help us understand this. ที่จะช่วยเราเข้าใจเรื่องนี้ Okay, Ecclesiastes ปัญญาจารย์ chapter 10. นะปัญญาจารย์บทที่10ครับ Verse 20. ข้อที่20บทที่ ปัญญาจารย์บทที่10ข้อที่ After Proverbs. 20นะหลังจากสุภาษิต อย่าแช่งด่าพระราชาแม้ถูกไหม ถูกครับถูกครับ อย่าแช่งด่าพระราชาแม้แต่ในความคิดก็อย่าเลยและอย่าแช่งด่าคนมั่งมีแม้เจ้าจะอยู่ในห้องนอนของเจ้าเพราะนกในอากาศจะคาบเสียงของเจ้าไปหรือตัวที่มีปีกจะเล่าเรื่องนั้น Isn't that interesting? อะไรที่น่าสนใจนะครับ Like, don't even think, don't even curse อย่าแม้กระทั่งสาปแช่ง in your thoughts, ในความคิด right? And don't say it secretly even when you're in your bedroom. อย่าแม้กระทั่งพูดแม้กระทั่งในห้องนอน Because it will fly. เพราะว่ามันจะบินไป It's a picture. นั่นคือภาพครับ It's a picture of how information can just spread. นะมันเป็นภาพของว่าข้อมูลเคลื่อนที่ได้อย่างไรกระจายออกไปได้ยังไง Someone บางคน somehow บางที will hear something, จะได้ยินบางสิ่ง right? And it will spread. และมันจะกระจายไป Like that's the picture. Don't even say it in your bedroom. นะนั่นคือภาพแม้กระทั่งในห้องนอนก็อย่าพูด Right? It's just a picture. มันเป็นภาพ You think it's safe. คุณคิดว่ามันปลอดภัย Nobody is in my house. ไม่มีใครอยู่ในบ้านไม่มีใครได้ยิน But the writer is saying แต่ผู้เขียนบอกว่า someone will hear it. บางคนจะได้ยิน Someone will take it. บางคน Someone จะเอาไป Yeah, that's the แล้วกระจาย picture. มันออกไป That's the picture นั่น he's คือ saying. ภาพนะครับ Ecclesiastes 10. นะปัญญาจารย์10 Okay, next Proverbs. สุภาษิตครับ The book before that. นะก็คือเปิดไปก่อนหน้าปัญญาจารย์นั่นนะฮะ Proverbs 11, สุภาษิตบทที่11 verse 13. ข้อที่13 คนที่เที่ยวซุบซิบก็แพ้ความลับก็เผยความลับแต่คนที่ไว้วางใจได้ย่อมปิดเรื่องนี้ไว้ได้ It's beautiful. It's a very important verse. นะเป็นอะไรที่สวยงาม He who goes about as a talebearer. คนเทลแบร์โอเคคนซุบซิบนินทาคือเป็นเหมือนกับเทลแบร์ก็คือคนที่แบบเล่าเรื่องมันออกไปแพร่งพรายความลับนั่นแหละครับ So, okay, here's the thing. Okay, so the important subsib, right? Like, ซุบซิบ let's describe that. นะเดี๋ยวเรามาอธิบายคำนี้กัน That person is described in English. It's described with 2 words. จริงๆภาษาอังกฤษมันเป็น2คำอะครับ Okay, and you should get the picture. 1 One is ภาพก็คือ story, เรื่องราว and the second one is และอย่างที่2 carrier. เป็น carrier คือแบกเรื่องราวคือนำเรื่องราวออกไป A person who loves to carry stories. นะ That's the คน picture. คนไทยมันใช้ว่าซุบซิบนินทาใช่ไหมครับแต่ในภาษาอังกฤษเป็นคนที่เอาเล่าเรื่องออกไปก็ Right? คือคนที่แบกเรื่องราวและเล่ามันออกไป And this is important. We have to realize เรา that จะเป็นจะต้องตระหนักให้ได้ there are people like มันก็มีคนแบบนี้อยู่ and maybe if I'm not careful, I could be like this also. บางทีถ้าเราไม่ระมัดระวังเราก็สามารถเป็นเช่นนั้นได้ด้วย Love to carry รักที่จะเอาเรื่อง stories. ราวออกไปให้คนอื่นฟัง Talebearer. นะเป็นเหมือนกับ tale bearer ก็คือคนที่แบกเรื่องไปเล่านะภาษาไทยเป็นซุบซิบนินทา That is their life. นะนั่นคือชีวิตของเขานั่นเอง What is your life? อะไรคือชีวิตของคุณ Talebearer. นะซุบซิบนินทา In America and in Thailand, I'm sure. ในอเมริกาด้วยในเมืองไทยก็มี What's some of the biggest selling books? นะครับหนังสือที่เขียนดีแล้วก็ขายได้ดีที่สุดในชั้นเรียนในร้านหนังสือคือ Gossip magazines. ใช่ไหมหนังสือก็สิบดาราอะไรอย่างเงี้ย What is gossip? อะไรคือหนังสือก็สิบซุบซิบนินทา Carrying คือเอาเรื่อง stories. นะเรื่องราวของคนอื่นมาเล่า That is like it's in our old sin. นั้นมันอยู่ในธรรมชาติบาปเรา So the person เพราะฉะนั้นคนนั้น who carries stories ที่แบกเรื่องราว
that person will reveal secrets. คนนั้นจะเป็นคนที่เปิดเผยแพร่งพรายความลับ Right? That's very clear. นะเป็นอะไรที่ In ชัด that เจน verse, it shows you นะข้อบีข้อนี้ก็แสดงให้คุณเห็น the one who carries stories คนที่แบกเรื่องราว will reveal secrets. นะจะแพร่งพรายความลับ Right? But the trustworthy แต่คนที่วางใจได้ conceals a matter. รักษาความลับ Faithful. นะคนที่วางใจได้รักษาความลับ Faithful. The person is walking with God. คือคนที่เดินกับพระเจ้า They will cover เขานั้นจะปกปิด the matter. นะรักษาความลับ Now the talebearer นะเทลเบลเลอร์คือคนที่ซุบซิบนินทา carries stories whether they are true or whether they are นะ not. เขาจะเล่าเรื่องออกไปไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง That's not important. เพราะสำหรับเขาแล้วมันก็ไม่สำคัญ I need a story. แค่อยากได้มีเรื่องให้ไปเล่า True or not, จริงไม่จริง not important. ไม่รู้ไม่สำคัญ But I have a story. แต่มีเรื่องที่จะเล่า Even sometimes, แม้กระทั่งบางค if รั้ง they don't have a story, ถึงแม้ไม่มีเรื่องจะเล่า they will talk about their own negative ก็ stories. จะพูดถึงเรื่องของตัวเองไปเล่าในเรื่องที่มันดีของตัวเอง As เล่าให้ฟัง long as I have a story. ตราบเท่าที่มีเรื่องเล่า This is the picture of in English. นะภาพของภาษาอังกฤษ And maybe gossip is not bad, but it's still the same thing. นะเป็นแบบ Even เดียว gossip กัน is ใน bad. ภาษาไทยใช้คนที่ชอบซุบซิบนินทาใช่ไหมก็คือการแบกเรื่องไปเล่าเหมือนกัน They have a story every time. เพราะฉะนั้นคนที่นิสัยประเภทนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ตลอดเวลาเลยประมาณนั้น And what's deep down แต่อะไร here ที่ลึกๆข้างในเขา is having some unknown information makes them special. That's เนื้อ what's พูด deep down. ง่ายๆลึกๆภายในใจก็คือการที่มีข้อมูลไปเล่ามันทำให้เขาแบบเขาเรียกอะไรเป็นคนพิเศษ เป็นคนที่พิเศษหรือได้รับการสนใจ I have some special. เฮ้ยฉันมีเรื่องบางอย่างพิเศษมาเล่านะอะไร They're เงี้ย doing that และการที่ทำอย่างนั้นน่ะ because they want to feel เพราะเขา special. อยากจะรู้สึกเป็นคนพิเศษ They want to get attention. อยากได้รับคนสนใจ And of course, the solution to that is, ถ้าบอกว่าคือเรื่องนี้คืออะไร hey, get your values from God. ไปเอาคุณค่าตัวเองจากพระเจ้าเถอะ God loves you. พระเจ้ารักคุณ Right? That is not that He's paying attention to นะ you. เขาจดจ่อและต้องการได้รับการสนใจ But because maybe the relationship with God แต่บางทีเพราะเนื่องจากความสัมพันธ์ของเขากับพ is ระเจ้า not established, มันยังไม่มั่นคง they need to feel special. เขาจึงรู้สึกว่าอยากจะได้เป็นคนที่สำคัญและสนใจ The body of Christ is very important, พระกายของพระคริสต์เป็นอะไรที่สำคัญ but only after God. นะเป็นอะไรที่หลังจากพระเจ้านะแต่ว่า You can't take the body of Christ and Long- replace God, เราไม่สามารถเอาพระกายไปแทนที่พระเจ้า right? But the body is subject to God. นะพระกายนั้นจอมจำนนอยู่ภายใต้พระเจ้า So if I don't take my relationship with God seriously, เพราะฉะนั้นถ้าเรานั้นไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าอย่างจริงจัง then where am I going to get my value from? และเราจะไปเอาอัตลักษณ์หรือคุณค่าของเราจากไหน From the body. จากพระกายไง Trying to get it. นะพยายามจะเอาความสำคัญจากพระกาย And I'm trying to feel special นะอยากจะเป็นคนพิเศษเป็นคนสำคัญท่ามกลางพระกาย by carrying โดยการที่ unknown information. นะไปเล่าเรื่องหรือไปนินทาหรือไปกระซิบทุซิบอะไรอย่างเงี้ย Proverbs 11:30. นะสุภาษิตบทที่11ข้อที่13 Person who carries stories will reveal secrets. นะคนที่ชอบซุบซิบนินทาก็ชอบแพร่งพรายความลับ Right, that's just important to know. นะเป็นอะไรที่สำคัญที่ต้องรู้เรื่องนี้ Next, ต่อไปครับ Proverbs 17. สุภาษิต17 So we're basically looking at different verses and just looking at what it teaches and นะเรามาดู understanding. ข้อพีที่แตกต่างกันแล้วมาดูข้อพีสอนอะไรเรา And these verses will somehow connect to the main theme, นะ right? แล้วข้อพีเหล่านี้มันก็จะเกี่ยวข้องกันกับหัวข้อที่เราเรียนอยู่นั่นแหละ Right? Was that clear? ชัดเจนไหมครับมัน In Proverbs เกี่ยว 11. เนาะในสุภาษิตบทที่ Okay, Proverbs 17, 11สุภาษิตบทที่17ครับ verse 28. ข้อที่28 This is very nice. และสุภาษิตบทที่17ข้อที่28 แม้คนโง่หากนิ่งเสียก็นับว่ามีปัญญา เมื่อเขาปิดปากของตนก็นับว่ามีความคิด It's like, it's showing the importance of learning to be silent. นะเป็นการสอนถึงความสำคัญของการเงียบ Even the fool, แม้กระทั่งคนโง่ the fool is considered wise. นะคนโง่ยังถือว่าฉลาดเลยนะ Right? When he's like, พูด no, อย่างนี้เรื่องพูด the
fool is considered wise นะคนโง่ยังคิดว่าฉลาดได้เลย if he learns to ถ้าเขานั้นเรียนรู้ที่จะยั้งปากตัวเองไว้ so the point is it's teaching us นะเป็นสิ่งที่สอนเรา learning to be quiet เรียน when, รู้ที่จะเงียบ at times when you need to keep things นะ confidential เมื่อเวลาที่เราต้องรักษาความลับ we have to learn to be เรี quiet ยนรู้ที่จะเงียบเมื่อเวลาที่เราต้องรักษาความลับ there was a certain situation มันมีสถานการณ์หนึ่ง in the ministry ในพันธกิจ and I asked Pastor Taggart และผมก็ไปถามอาจารย์ที่กับ 2 years ago ใน2 ปีที่แล้ว I asked him I said ถามอาจารย์ว่า I asked him a certain question นะถามคำถามหนึ่งของคำถามกับอาจารย์ and his response was และการตอบสนองของอาจารย์ก็คือ so general เป็นเรื่องเหมือนทั่วๆไปเลย very general yeah จริงๆมันก็ทั่วไปธรรมดา abstract เป็นเหมือนกับภา not พ specific ไม่ใช่แบบชัดเจนคือแบบเป็นภาพ abstract รู้จัก abstract ไหมคือเป็นภาพแบบไม่ชัดเจนอ่ะ yeah exactly not specific มันไม่ชัดเจนอ่ะคำตอบไม่ชัดเจนอ่ะ and he smiled and he said และเขาอาจารย์ก็ยิ้มแล้วบอกว่า isn't that interesting เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ and I could see แล้วผมก็เห็น that he is being confidential ว่าอาจารย์อ่ะท้ายที่สุดแล้วอาจารย์รักษาความลับ it's amazing I could recognize that นะ it's คือ amazing ตระหนัก we ได้ just ว่า moved on ก็คือถามไปแต่อาจารย์เขาเรียกว่าเลี่ยงบาลีอ่ะเลี่ยงบาลีโดยการที่แบบมันก็น่าสนใจนะก็แสดงให้เห็นแล้วอาจารย์รักษาความลับอยู่เราก็เลยต้องเปลี่ยนหัวข้อการคุยกัน that's amazing นะเป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก okay all right Proverbs 18นะสุภาษิตบทที่verse 8 18ข้อที่8สุภาษิตบทที่18ข้อที่8ถ้อยคำของผู้กระซิบนินทาก็เหมือนชิ้นอาหารอร่อยมันรวงเข้าไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย isn't that amazing นั่นเป็นอะไรที่อัศจรรย์นะ right the words of a whisperer ถ้อยคำซุบซิบนินทา right and in English it's the picture is about it's like คือ words whisper ก็คือถ้อยคำซุบซิบมันก็ไปถูกแล้วเนาะก็สิบก็สเปลอะไร whisper มันเป็นเหมือนกับสิ่งกระซิบนะครับ soft talk เป็นเหมือนกับสิ่งกระซิบ not loud ไม่ได้พูดออกมาดัง everybody's not hearing it ๆคือไม่มีใครได้ยินมันแค่เสียงกระซิบเบา let me talk ๆเดี๋ยวที่ขอคุยด้วยหน่อยเนาะนะแค่อยากจะพูดมันเบาๆเป็นเหมือนกับเสียงซุบซิบ and it's gossip แล้วมันก็คือเสียงก็สิบเสียง it นิ might ทาน taste nice มันอาจจะมีรสชาติที่ดี but it goes deep down แต่มันจะเข้าไปส่วนที่ลึก and has a very negative effect และมันจะส่งผลกระทบในเชิงลบ so after it goes into me เพราะฉะนั้นหลังจากที่มันเข้าไปสู่เรา I have a very negative effect to another เรา person ก็จะมีมุมมองในเชิงลบเกี่ยวกับอีกคนหนึ่ง because of evil words นะเพราะว่าคำพูดที่ชั่วร้าย right? that's what it's describing นั่นคือคำอธิบายที่นี่ gossip this is what gossip does นะสิ่งที่ซุบซิบนินทาทำอย่างนี้ right this is what it does it's tasty a little bit มันอาจจะมีรสชาติสักนิดหน่อย it's nice but then it goes in แต่เมื่อมันเข้าไปข้างใน and suddenly ทันใดแล้วเนี่ย I have a negative effect มันมีความผลลัพธ์ในเชิงลบ of another person ของอีกคนหนึ่งขึ้นมา right like if Egg came and told me I went and told Egg ยกตัวอย่างพี่แลนมาบอกเอก hey I want to tell you เฮ้ย something อยากจะบอกเรื่องหนึ่งให้ฟังนะ about PE เกี่ยวกับเรื่องของพี่ยี and he doesn't know if it's true or not คือเอกยังไม่รู้เลยนะจริงไม่จริง okay now maybe he's experienced but still he has to fight a negative perspective about Yina แต่ท้ายที่สุดพอเข้ามาเอกก็จำเป็นจะต้องต่อสู้ในความคิดของตัวเองเกี่ยวกับความคิดในเชิงลบที่เข้ามา about PE เกี่ยวกับพี่ยีนะ so it's gone in เพราะฉะนั้นมันเข้าไปข้างใน and it's going to in the body it's going to cause a very negative effect มันก็จะส่งผลลัพธ์ในเชิงลบข้างใน so what we are learning is เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือ we have to be careful เราต้องระมัดระวัง of putting things in other people's minds ของการที่จะเอาอะไรไปใส่ในความคิดคนอื่นนะครับ right that's what we are learning นั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้ right my mind has its problems by itself ในความคิดของตัวเราเองมันก็มีปัญหาของมันเองอยู่แล้ว right okay let's say Egg has a problem ยกตัวอย่างเอกก็มีปัญหาในความคิด about thinking about PE เกี่ยวกับพี่ยี
because he has an old sin nature, เพราะว่าเอกมีธรรมชาติบาปอยู่ right? And he has to go to God. และต้องไปหาพระเจ้า So everybody has that, และ right? ทุกคนก็มีเหมือนกันล่ะครับใช่ไหม So we all have that เพราะฉะ problem. นั้นเราทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมด Now, ตอนนี้ why would I add to that problem ทำไมเราต้องไปเพิ่มปัญหาให้เขาอะ by being a talebearer โดยการเป็นคนซุบซิบนินทาหรือเล่าเรื่องคนอื่นให้ฟัง or a gossiper? นะหรือว่าคนนินทา It doesn't help him. มันไม่ได้ช่วยเหลือเขา It doesn't help. นะมันไม่ได้ช่วยเหลือเขาเลย We're learning that we want to be careful about putting things into other people's minds about other people. นะเราจะต้องเรียนรู้ที่จะไม่ใส่เรื่องราวบางอย่างในความคิดของคนอื่น Right? Okay, so that's what being confidential does. นะนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการรักษาความลับนั่นเอง It makes you careful. มันทำให้คุณรู้สึกต้องระมัดระวังมากขึ้น Right? Okay, good. นะครับ Another thing we learn is อีกหนึ่งอย่างที่เราเรียนรู้ก็คือ we learn to be very precise how we communicate. เราเรียนรู้ที่จะฉลาด Precise, very specific. นะเราต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารอย่างเฉพาะเจาะจง Right? Communicate precisely. สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา Right? เฉพาะเจาะจงตรงไปตรงมา Gee, I have an example in English, but มีตัวอย่างในภาษา I don't know in Thai. Yeah. I want to communicate clearly. นะอยากจะสื่อสารอย่างชัดเจน Right? That's very important. นะเป็นอะไรที่สำคัญอย่างมาก Because if I am not careful how I communicate, เพราะว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังว่าเราจะสื่อสารยังไง I may get over it. เราอาจจะแบบพูดเกินไป No, I may. Okay, I said some, and I didn't communicate properly. คือถ้าเราไม่สื่อสารอย่างถูกต้องอะครับ I can just say, "Oh, sorry, I thought wrong," คือเราอาจจะบอกเฮ้ยคิดผิดไปนะที่พูดออกไป and I can think right. คือเราสามารถคิดถูกได้ But if I spoken แต่ it ถ้าเรา already, พูดแบบไม่ระมัดระวังอะokay,ขอ got โท the ษ right, ที I got the right thought. มีความคิดที่ถูกอยู่ But แต่ what I've already said, สิ่งที่พูดออกไปแล้ว มัน Already บินไปแล้วไง มัน flying. ดึงกลับมาไม่ได้ right? We don't know who said it to who ก็ and คือมัน what. ไปแล้วมันไปเลยมันไม่กลับมันไปถึงใครก็ไม่รู้ We don't know. เนี่ยเราไม่รู้ It's very important. ไม่เป็นอะไรที่สำคัญ So we're learning to be very precise นะเราต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา in เฉพาะเจาะจง our communication. ในเรื่องของระบบการสื่อสาร Okay, so that's very important. Yeah. The natural man, คนตามธรรมชาติ like our old sin nature, หรือธรรมชาติบาปของเรา loves hearing bad stuff in other people's lives. รักที่จะได้ยินสิ่งที่แย่ๆของผู้อื่น It just love. That's just our sin nature. นั่นคือธรรมชาติบาปของเราชอบที่จะได้ยินเรื่องแย่ๆของคนอื่น It just loves that. แล้วมันรักที่จะได้ยิน So we have to recognize เพราะฉะนั้นเรา that จำเป็นจะต้องตระหนักให้ได้ถึงเรื่องนี้ as being a part of our old sin นะ nature. ว่าเฮ้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติบาปของฉัน The Holy Spirit doesn't do that. พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ทำเช่นนั้น He helps us listen to people, พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรานั้นฟังเสียงผู้คน even if it's listening to a few bad things in their life. He wants us to listen only to help them. นะพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการให้เรานั้นฟังสิ่งที่แย่ๆของอีกคนหนึ่งเพื่อที่เราจะช่วยเขา The Holy Spirit never wants us to listen to bad stuff in other people's life just for the sake of knowledge. นะพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ต้องการให้เราฟังเรื่องแย่ๆของใครสักคนหนึ่งเพื่อให้เราแบบเฮ้ยได้รับข้อมูลมาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แต่ให้ฟังเพื่อจะช่วยเขา There was one person who came to me. มีคนหนึ่งคนมาหาผม And I was counseling him. แล้วให้คำปรึกษาเข้าไป And this person, we had to deal with the situation. นะเราต้องจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ And the person started to get into specifics. คนนี้เริ่มที่จะพูดที่แบบเฉพาะเจาะจงขึ้น And I really sensed และ the ผมก็ Spirit สัม of ผัส God. And I ถึง said, พระวิญญาณของพระเจ้า I don't need the specifics. ไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องนั้นก็ได้ I don't need the specifics. อย่างตรงไปคือเรื่องนั้นเฉพาะเจาะจงไม่ต้องเล่ามันออกมา We got the problem. คือรู้ว่าปัญหาคืออะไร Right. Because the Holy Spirit was saying, เพราะว่าพระบริสุทธิ์บอกว่า okay, you can see what the problem คือ is. ถ้าฟังแล้วเห็นแล้วปัญหาคืออะไรแล้วก็ We don't need to get into more details รา and ยละ talk 1 เอียด hour ไม่ about it. ต้องพูดมากถึงเป็นชั่วโมงก็ได้ We
because it's, that information เพ is ราะไอ้ not ข้อ needed. มูลนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเล่า Right? Because I got to be careful. เพราะเราจำเป็นจะต้องระมัดระวัง I'm not God. เราไม่ใช่พระเจ้า I'm a human being. เราก็เป็นมนุษย์ I have a capacity. เราก็มีขีดจำกัด Right? I don't. I mean, and I have an old nature. แล้วตัวเราเองก็มีธรรมชาติบาป So I'm thinking with เพ God. ราะฉะนั้นเราต้องคิดกับพระเจ้า Right? So I recognize my old sin และ nature ต้องตระหนักให้ได้ธรรมชาติบาปเราเป็นยังไง loves to hear รักที่จะได้ยิน the details and all that stuff. หรือความรู้ต่าง And as a young, when I was not a pastor, ๆ ตอนที่ยังไม่เป็นศิษยาภิบาล as a young person, ตอนยังเป็นเด็ก a young ผู้ believer, เชื่อใหม่ when I was trying to help ต people, อนที่พยายามจะช่วยเหลือคน this desire was very clear. Although I said I wanted to help, those people were talking with ความ me. ปรารถนามันก็ชัดเจนถึงแม้ว่าอยากจะช่วยแต่คนก็มาเล่าเรื่องให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย So the Holy Spirit เพราะฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ helps us ช่วยเรา to when we are talking also เมื่อเวลาที่เราพูดด้วย to stop talking about helps us stop talking about what the natural man seeks. นั้นเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรานั้นหยุดที่จะไม่พูดถึงสิ่งที่ธรรมชาติบาปของเรามองหาอยู่ Right, that the Holy Spirit will help นะ us. พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเรา So that when you are talking, เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราคุย always trust the Spirit of God to lead you นะจำหรือว่าไว้วางใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำคุณด้วย in what you're saying and how Like you sin. emphasize it. ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรพูดแบบไหนเน้นย้ำถึงเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ Next, Mark มาระโกครับ 4. มาระโกบทที่ 4:24, just the first part of what Jesus said. 4นะมาระโกบทที่ 4 ข้อที่ 24 ส่วนแรกหรือประโยคแรกที่พระเยซูพูดนะครับ ผู้ที่หวั่นนั้นก็หวั่นระวังใจ มาระโกบทที่ มาระโกบทที่ 4 ข้อที่ 4 24 ครับ 24 ประโยคแรกนะฮะ แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าจงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่ฟังให้ดี Yeah, that's it. Take care what you listen to. ต้องใช้ว่าพิจารณาสิ่งที่ท่านได้ยินอย่างถี่ถ้วน You see that? นะก็ถ้าภาษาไทยมันใช้สวยก็คือพิจารณาสิ่งที่ท่านได้ยินอย่างถี่ถ้วน Take care what you listen to. นะดูแลสิ่งที่ท่านได้ยินหรือพิจารณาคิดถึงสิ่งที่ท่านได้ยิน Don't think อย่าคิดว่า that you can listen to evil and think right. นะอย่าคิดว่าเฮ้ยฉันเก่งพอฟังสิ่งที่ชั่วร้ายและสามารถกลับคิดในสิ่งที่ถูกได้อะไรอย่างเงี้ย Maybe, I don't know. บางทีอาจจะเป็นไปได้ไม่รู้ห But รอก it's a huge risk. แต่ว่ามันเสี่ยงเกินไป And why would you want to fight that แล้ว fight ทำไม anyway? ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงขนาดนั้นนะ Right? Why would I want to listen to evil ทำไมถึงไปอยากฟังสิ่งที่ชั่วร้าย and try to think right? และพยายามรับฟังแล้วฉันจะพยายามคิดให้มันถูกนะจะฟังมาอะไรอย่างเงี้ย Isn't it better toมัน try ดี to think กว่า right? ไหมที่แบบจะคิดให้มันถูกต้องก่อน The point is, ประเด็นก็คือ Jesus is telling พระเย us, ซูทรงบอกกับเรา you be careful what you listen to. ต้องฟังต้องระมัดระวังว่าจะฟังอะไร The point is, ประเด็นคือ you don't have to listen to something that you don't want to listen to. อย่าไปฟังในสิ่งที่คุณไม่อยากฟัง Right? Say don't. นะอย่า It's simple. นะเป็นอะไรที่ธรรมดามาก Choose what you listen to. เลือกสิ่งที่ฟัง Doesn't matter who's speaking. ไม่สำคัญว่าใครพูด It's your ear. มันเป็นหูคุณเอง You have to คุณ choose ต้องเลือกเอา what you listen to. คุณจะฟังอะไร Right? You don't have to keep listening. นะไม่จำเป็นจะต้องฟังอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย It's very important. มันเป็นอะไรที่สำคัญ So you make a เพราะ decision ฉะนั้นคุณทำการตัดสินใจ what you listen to. ว่าคุณฟังอะไร Right? Listening to natural things. ฟังสิ่งต่างๆตามธรรมชาติ If you keep listening to it too much, ถ้าฟังไปเรื่อยๆมากๆเข้า you will feel empty. เราจะรู้สึกมันว่างเปล่า Right? It's not sin, but it will leave you empty. You will มัน not ไม่ be ได้บาป fulfilled. อะไรหรอกแต่ว่าท้ายที่สุดมันว่าง Right? มันไม่มีอะไร Yeah, you can go to a university ไปที่มหาวิทยาลัยก็ได้ and learn how to เรียนรู้ว่า bake a cake. ไปทำขนมปังมันเป็นยังไง And morning, ตื่นเช้ามา 8 in the morning แต่ตอน8 โมงเช้า to 3 o'clock in the จนถึง afternoon, บ่าย 3ไปเรียน you're learning how to bake a cake. เรียนรู้วิธีทำขนมปัง Nothing wrong in that. มันก็ไม่ได้ผิดอะไร But at the end of that, แต่ท้ายที่สุดแล้ว you will not, it's good knowledge. มันความรู้มันดี But if you don't take God into that, แต่ถ้าไม่มีพระเจ้าอยู่ในกระบวนการ and you have a break and you're meditating ก็ with มี God, ขนมปังไปคิดถึงพระเจ้า
right? When you have a lunch break, you're thinking with เรา God. มีการกินข้าวเที่ยงแล้วไปคิดกับพระเจ้า At the end of that day, ในท้ายที่สุดของวัน you just feel empty. That's like, ถ้าไม่มีกระบวนการนี้คุณก็รู้สึกมันว่างเปล่านะ okay, yeah, I know how to make a cake. อยากมีทำนมเค้กแล้วทำได้ละมีความรู้แล้วไง My soul is not fed. จิตใจหรือจิตวิญญาณของเราไม่ได้มีอาหารเลย So I listen to something natural, which is not bad. I'm just เราไป saying. ฟังสิ่งที่ธรรมชาติซึ่งไม่ใช่สิ่งที่แย่นะไม่ได้แย่ But if you go listen to sin, แต่ถ้าไปฟังสิ่งที่เต็มไปด้วยความบาปล่ะ or if you listen to evil, หรือฟังสิ่งที่เป็นคำพูดชั่วร้าย it's like that's gonna have big consequences. นะเราก็จะมีผลลัพธ์ที่ใหญ่โตเลย So the thing Jesus is saying is, พระเยซูบอกว่า you be careful what you listen to. ต้องระมัดระวังว่าท่านฟังอะไร That's it. That's important. That's what you do. พิจารณาสิ่งที่ท่านได้ยินอย่างถี่ถ้วน So that's like a very important skill. นะเป็นทักษะที่สำคัญอย่างมากที่ต้องเรียนรู้ We think listening is passive. เพราะว่าเราคิดว่าการฟังนั้นมันเป็นเหมือนกับไม่ต้องกระตือรือร้นไง We think เนี่ย listening เรา is คิดว่า passive. มันฟังก็ฟังไงมันไม่ได้ต้องมานั่งตอบสนองอย่างกระตือรือร้น But listening is not passive. แต่จริงๆแล้วการฟังมันไม่แพสซีฟหรือไม่เฉื่อยชาไม่ได้รับมาแล้วปล่อยไปอะไร It's meant to be active. นะการฟังจำเป็นจะต้องแบบกระตือรือร้น That's the word that's used. Take care. Be very active about what you listen to. นะที่นี่ใช้ว่า take care หรือว่าต้องใช้คำพิจารณาการพิจารณาก็คือต้องแบบคือต้องระมัดระวังในการฟัง So you make an evaluation of should I listen to that? เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังต้องคิดเฮ้ยฉันควรจะฟังนี้หรือฉันไม่ควรจะฟังนั้นเราต้องระมัดระวังพิจารณาเอา You've got to be careful. และที่นี่บอกพิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วยในการฟัง So be careful what you listen to. นะพิจารณาสิ่งที่ฟังอย่างละเอียด Okay, Philippians 4. ฟิลิปปีบทที่4ครับPhilippians 4, ฟิลิปปีบทที่verse 8. 4ข้อที่8ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่8พี่น้องทั้งหลายในที่สุดมีสิ่งใดที่จริงสิ่งใดที่น่านับถือสิ่งใดที่ยุติธรรมสิ่งใดที่บริสุทธิ์สิ่งใดที่น่ารักสิ่งใดที่น่าฟังคือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำค่าสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญก็ขอจงใคร่ควรดูสิ่งเหล่านี้ Philippians 4:8. This is how you know what to listen to. Use this filter. นะฟิลิปปีบทที่4สอนเราว่าเราควรจะฟังอะไรและใช้รายละเอียดเหล่านั้นไป Is it true? มันจริงไหมสิ่งนั้น Is it honorable? สิ่งนั้นมันน่านับถือไหมIs it right? สิ่งนั้นถูกต้องไหม Is it pure? สิ่งนั้นบริสุทธิ์ไหม Is it with love? สิ่งนั้นเต็มไปด้วยความรักไหม Is it of good repute? สิ่งนั้นเป็นน่ายกย่องหรือเปล่า Is there any excellence? นะมันดีหรือเปล่า Worthy of praise? นะสมควรได้รับการสรรเสริญหรือเปล่า It's amazing, right? นะเป็นอะไรที่น่าสนใจ Let your mind dwell on these things. นะให้เราคิดถึงสิ่งเหล่านี้ Right? So listen to these things. ฟังสิ่งเหล่านี้ Listen to things that are like this. ฟังสิ่งตามลิสต์รายการข้อที่8 It's นั่นแหละ amazing. แล้วเป็นอะไรที่อัศจรร So ย์ Philippians 4:8. แล้วฟิลิปปีบทที่4ข้อที่ Right? So someone's coming to talk to you. 8ถ้ามีบางคนมาเข้ามาพูดกับคุณ Okay. Is it true? เฮ้ยอันนั้นมันจริงเปล่า Is it right? มันถูกไหม Is it honorable? มันมีน่ายกย่องไหม Is it love? มันเต็มไปด้วยความรักไหม Right? All of these things you're asking เรา yourself. ถามตัวเราเองว่าสิ่งที่ได้ยินมันมีลิสต์รายการอย่างนี้ปนหรือเปล่า Okay. Leviticus เลวีนิติครับ 19. เลวีนิติ19 Verse 16. เลวีนิติบทที่19ข้อที่16เลวีนิติบทที่19ข้อที่16ครับ บอกว่าห้ามเที่ยวขึ้นเที่ยวล่องคอย
ใครสอดเสียดท่ามกลางคนชนชาติของตนและห้ามปองร้ายต่อชีวิตของเพื่อนบ้านเราคือยาเวห์ The first part of the verse. นะส่วนแรกอะไรนะของแม่แปลว่าอะไรซุบซิบ ห้ามเที่ยวขึ้นเที่ยวล่อง เที่ยวขึ้นเที่ยวล่อง คอยสอดเสียดท่ามกลางชนชาติข ค อ อง ย ต ส น อดเสียดเนาะ That's beautiful. ภาษาไทยสวยงามมากครับ I literally saw this นะจริงๆแล้วก็เคยเห็นนี้ in 2005. ในปี 2005 People traveling up and down church houses. นะขึ้นลงเที่ยวไปบ้านนู้นทีบ้านนี้ And ที all they were doing is สิ่งที่ทำก็คือไปนินทาไง not, they called it prayer meeting. นะเฮ้ยมีเขาเรียกว่าประชุมอธิษฐานใช่เพราะประชุมอธิษฐาน You know, and in the prayer meeting, และในการประชุมอธิษฐาน like talking about the sins of people. พูดถึงเรื่องของความบาปของคน Oh, that's a killer. และนั่น That's unbelievable. เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ Okay, so God in Leviticus is saying, นะพระเจ้าพูดว่าในเลวีนิติบทที่ you shall not go about as a slanderer among your people. 19นะอย่าเที่ยวขึ้นเที่ยวล่องอย่าเที่ยวซุบซิบนินทาท่ามกลางผู้คน By the way, slander doesn't mean that there is that it doesn't have any right information in it. นะจริงๆแล้วคำว่าซุบซิบนินทานะมันไม่หมายความว่ามันเขาเรียกอะไรไม่มีข้อมูลถูกต้องที่จะเล่าให้ฟัง There can be some good there can be some true information นะมัน there. อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าข้อมูลที่ถูกต้องอยู่ But the purpose แต่เป้าหมายนั้น of that using that information is to destroy a person. ของการพูดนะใช้คำว่าร้ายแล้วกันนะคำพูดว่าร้ายหรือ slander คือการว่าคำพูดร้ายๆออกไปมีไว้เพื่อทำร้ายคน So God Himself is telling in นะ Leviticus, พระเจ้าทรงพูดไว้ในพระธรรมเลวีนิติเนาะ don't go. I like the title. เที่ยวขึ้นเที่ยวล่องเนาะ Don't travel นะอย่าเที่ยวไปเที่ยวมา as a slanderer. นะจริงๆใช้คำว่าภาษาไทยมันเที่ยวซุบซิบนินทาใช่ไหมครับ slander คือว่าร้าย Voila. นะที่นี่มันคือคำว่าร้ายนั่นเอง Proverbs สุภาษิตครับ 20. สุภาษิตบทที่ We already saw that. Okay. 20นะเราเห็นเรื่องนี้ไปแล้วด้วย Verse 19. ข้อที่ 19สุภาษิตบทที่20ข้อที่ 19 คนที่เที่ยวซุบซิบย่อมเผยความลับฉะนั้นอย่าเข้าสังคมกับคนปากบอนปากไม่ดีห้ามสังคมด้วย And of course, we are looking at it as we're not talking about, we have to be even careful of unbelievers, but คือจริงๆเราก็ต้องระมัดระวังแม้กระทั่งผู้ไม่เชื่อใช่ไหม but we are talking specifically in แต่ the ที่ church, นี่เราพูดถึงหัวข้อของคริสตจักรนะ right? And unbelievers, we คือ understand. ผู้ไม่เชื่อเวลาที่เขาทำพฤติกรรมคือเราเข้าใจไง We understand. เราเข้าใจเราไม่ได้ประหลาดใจที่เขาทำอย่างนี้เราเข้า So ใจ we're looking at this in a church context, แต่ right? ที่นี่เราดูบริบทผู้เชื่อด้วยกันเองอะไร What does it say? He who goes about as a slanderer reveals secrets. นะที่นี่บอกว่าเป็นเหมือนกับคนที่เที่ยวไปว่าร้ายเพ่งพายความลับ Therefore, do not associate with อย่า them. ไปสังคมด้วยอย่าไปคบค้าสมาคมด้วย And what is he saying? ที่นี่บอกว่าไงค He's รับ saying, don't tell your secrets. อย่าไปเพ่งพายความลับ Right? So this is the other. Don't tell your secrets อย่าไปเพ่งพายความลับของตัวเอง to a person who's a talebearer. นะอย่าเพ่งพายความลับของตัวเองให้กับคนที่ชอบซุบซิบนินทา Don't. You just need to pray for that person, and God has to help that person with that area. ก็คือไปอธิษฐานเผื่อเขาละกันและให้พระเจ้าช่วยเหลือเขาในเรื่องของคำพูด But don't go give your แต่อย่า secrets. เอาความลับของตัวเองไปมอบให้กับคนที่ชอบซุบซิบ Doesn't นินทา make sense. นะเพราะฉะนั้นมันไม่สมเหตุสมผลถ้าไปพูดความลับของเราให้กับคนประเภทนั้น Okay, Proverbs 13. สุภาษิตบทที่ 13ครับ You can see the Bible says a lot about it, right? นะจริงๆพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากนะครับ Proverbs 13, สุภาษิตบทที่ verse 3. 13ข้อที่ This is nice. บุคคลที่บุคคลที่เราอะไรอะ แล้วแวดระวัง แล้วแวดระวังปากของเขาจะสงวนชีวิตของเขาบุคคลที่เปิดลิ้นฝีปากกว้างก็มาถึงความพินาศ
That's amazing, right? The one who guards his mouth preserves his life. คนที่ระวังปากของตัวเองจะสงวนชีวิตของตัวเองไว้ And the one who opens his lips wide แต่คนที่เปิดปากกว้างใช้คำว่าพูดพล่อยๆอะครับ comes to ruin. จะถึงแก่หายนะ It's amazing. You can even see it in the world. ภาษาเป็นเห็นในโลกภาษาไทยแปลตรงตัวเนาะจริงๆถ้าเป็นคำก็ wide mouth ปากกว้างก็ปากกว้างจริงๆเขาเป็นเขาว่าพูดพล่อยนั่นแหละคำแปลของมัน Okay. Great. เราคำแปล So a lot of verses for you to just meditate แล้ว upon. มันมีข้อพีที่จะให้เราได้กลับไปคิดได้เยอะนะครับ And talking about the theme นะพูดถึงหัวข้อนี้ of นะ confidentiality. ของเรื่อง confidentiality หรือว่าการไม่แพร่งพรายความลับ Talking about evil, นะพูดถึงความชั่วร้าย what evil is, นะความชั่วร้ายคืออะไร how it can be in the church นะ slowly, ว่ามันจะเกิดขึ้นในคริสตจักรได้ยังไงอย่างช้า why to speak, why not to speak, ๆนะช้าในการพูดวัน when to speak, when not to speak. นะเมื่อไหร่ที่เราควรจะพูดเมื่อไหร่ที่เรานั้นไม่ควรพูด So now let us look at, you don't have to write these things down. ไม่ต้องเขียนนะครับเดี๋ยว What I'm going to do next, เดี๋ยวสิ่งที่พูดไป I'm going to look at some practical settings in the church. นะเรามาดูเรื่องของการประยุกต์ใช้แต่ไม่ต้องเขียนไปนะครับ Okay, and you tell me if you see the importance of confidentiality. นะเดี๋ยวเรามาบอกหน่อยแล้วกันคุณเห็นถึงความสำคัญของการรักษาความลับนี้ไว้หรือเปล่า Okay, นะครับ let's say A B C. Yeah. เอาใหม่ A B C นะบุคคลโอเค A is offended at B. A นั้นไม่ชอบ B Offended. ก็คือถูกทำร้าย ขัดแย้งเอา A ทะเลาะกับ B Not B didn't not hello. ขัดแย้งกัน Yeah. A ขัดแย้งกับ B อ่ะ B doesn't even know it. ไม่รู้นะว่าไปขัดแย้งกับเขา Okay, clear? เข้าใจนะ A is A รู้สึกไม่ offended. พอใจ B เอาไงก่อนไม่ B พอใจ doesn't even know it. B ก็ไม่รู้ฉันมีคนไม่พอใจเหรอ B ก็ไม่รู้ B doesn't know. B ไม่รู้ Okay, and it's not sin. และมันก็ไม่ได้เรื่องบาปอะไร It's not sin. ไม่ใช่เรื่องความบาป But A is offended at B. แต่ A ไม่พอใจ B อ่ะ So after 6 months, หลังจาก6 เดือนผ่านไป A is finding it difficult. A รู้สึกมันยากเหลือเกินนะ So Aก็เลย goes to C, ไปหา C who is a mature person, ซึ่งเป็นคนที่แบบโตแล้วในฝ่ายวิญญาณในคริสตจักร and tells C และบอกกับ C ว่า about the problem. เกี่ยวกับปัญหา Now, one thing important C must do สิ่งที่ C ควรจะต้องท is to check why is A talking to me. ำก็คือต้องถามก่อนตัวเองเฮ้ยทำไม A ถึงมาคุยเรื่องนี้ให้ฉันฟัง Is A talking to me ถ้า A มาคุยกับฉัน to get help? เพื่อขอความช่วยเหลือเหรอ That's okay. ไม่เป็นไรให้ได้ Okay. Or หรือ is A coming just to talk? ถ้า A มาเพียงแค่เล่าเรื่อง That's not the same. มันไม่เหมือนกันแล้ว But let's say แต่ถ้าเราพูดอย่างนี้ดีกว่า A talks to C A ไปคุยกับ C about เกี่ยวกับ being offended by B, นะไม่พอใจ B เรื่องอะไร and needs help. และต้องการความช่วยเหลือจาก C So, what do you see? How do you see confidentiality คุ in ณ this เห็น context? เรื่องของการรักษาความลับในบริบทนี้ไหมครับ มีไหมมันควรจะมีไหม มีดิ Where is it? มันอยู่ตรงไหนของกระบวน ก็ การ ซีรับข้อมูลมาแล้วก็ต้องเก็บความลับไว้ Exactly. ใช่ครับ Exactly. What if C went to B? ถ้า C ไม่เก็บล่ะ C เป็นผู้ที่ B ฟังต่อล่ะ And that could you can ก็ see, มี บ้านแตกไง right? And how about C goes to E และถ้า or C D? ไปพูดกับ E ต่อและไปพูดกับ D ต่อ So now you've got A ตอนนี้คุณมี A มี C E D all looking at ทั้งหมด B. มองกับ B and แล้วไป B ก็ไม่รู้ B ตัว is wondering, B ก็แปลกใจ what's wrong with the ทำอะไร church? ผิดวะเนี่ย Right? เออ Okay. You see that? เห็นไหมครับ In a healthy church, นั้นในคริสตจักรที่มีสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่ดี C will listen. C นั้นก็จะฟัง C will counsel A C ก็จะให้คำปรึกษากับ A and help A แล้วก็ช่วยเหลือ A and let A walk with God. แล้วให้ A เดินกับพระเจ้า and แล้วก็จบละ nobody knows anything. แล้วก็ไม่ต้องมีใครรู้เรื่องอะไร
You see that? It's so important, right? นะสำคัญนะครับ What if C went and said, ถ้า C ไปแล้วบอกว่า so C went to B and said, C ไปหา B แล้วบอกว่า I just want to help you guys. นะอยากจะมาช่วยเหลือพวกคุณสอง I คน think น่ะ you guys are so amazing. นะพวกคุณอัศจรรย์เหลือเกิน This is the problem. ปัญหาเป็นอย่างนี้นะ Now we don't know what B is going คื to อ do. เราก็ไม่รู้พอ B ฟังไปมันจะคิดยังไงไง But you see the problems แต่ that เห็น happen. ถึงปัญหาแล้วใช่ไหมครับ So anyway, we're going to talk about this next class. นะเราพูดเรื่องนี้ในชั้นหน้า About how to deal with problems ว่าจะจัดการปัญหาในคริสตจักรยังไง between people. นะเรื่องของคนกับคน But discuss, we're only talking about confidentiality. แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการรักษาความลับเท่านั้น Right? So you see, C had to learn to be เราก็ confident. เห็นนะว่า C ต้องเรียนรู้ว่าการไม่เพ่งพลายความลับหรือรักษาความลับมันเป็นยังไง Okay? Second situation. สถานการณ์ที่2ครับ You don't have to write it. ไม่ต้องเขียนเนาะไม่ต้องเขียน Think with me. Okay? คิดด้วยกันนะ A stole money from B 2 years ago. 2 ปีที่แล้ว A ไปขโมยเงินของ B มา What's the difference between the first and second situation? ข้อแตกต่างระหว่างสถานการณ์แรกกับสถานการณ์ที่2คืออะไร Offend and steal. What's the difference? นะไม่พอใจกับขโมยเนี่ยไม่เหมือนกันนะ What's มี it? ความบาป This is sin, นะมีบาปเข้ามาเกี่ยวข้อง right? Okay, sin. You นะ know, เป็นเรื่องของบาปแล้ว offense may not be sin. คือไม่พอใจกันและกันเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าบาป I don't brush my teeth, then you're offended. ก็คือไม่ได้แปรงฟันมาโบแล้วคุณไม่พอใจไอเรียนไม่ได้ใช่ I can see. Okay, so เข้าใจ here, ไม่พอใจ say second situation, สถานการณ์ที่ sin. 2บาปแล้ว A robbed from B 2 years ago. 2 ปีที่แล้ว A ขโมยเงินจาก B มา A apologized to B A ไปขอโทษ B and gave back the money, และคืนเงินให้ and A and B, no problem. A กับ B ก็มีปัญหากันแล้วตอนนี้ Great, right? ดีเลยอยู่ด้วยกันได้ After 2 years, 2 ปีผ่านไป A made a new friend, A ไปหาเพื่อนใหม่มา C, ชื่อว่า C okay? And they're in the church. แล้วก็อยู่ในคริสตจักร And in his conversation with ในบทสนท C, นากับ C ให้ C ฟัง A thought that he could encourage C by telling C about his past. A คิดว่าเขาสามารถหนุนใจ C ได้เกี่ยวกับอดีตในประสบการณ์ของเขาในอดีต So A told the problem that he had with B 2 years ago. A ก็เลยไปเล่าเรื่องให้ C ฟังเกี่ยวกับปัญหาที่เจอกับ B เมื่อ2 ปีที่แล้ว You see a problem? เจอปัญหาไหมครับตอนนี้ What was confidentiality? Like, how does confidentiality come into this? นะการรักษาความลับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมมันมีไหมครับมีนะ พูดไปสิก็จะไม่ไว้วางใจเขา Yeah, it's very important. Actually, the important factor is the maturity of C. นะก็คือสิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะปัจจัยสำคัญก็คือการเติบโตฝ่ายวิญญาณของ C If C is not mature, คือถ้าปัจจัยการเติบโตฝ่ายวิญญาณถ้า C มันไม่โตในฝ่ายวิญญาณ A should have kept A ก็ไม่ควรเล่า his own past นะไม่ควร confidential. เล่าเรื่องของความลับของตัวเองไปให้ C ฟัง You see? ใช่ไหมครับ Because now C C was driving his car สมมติ C กำลังขับรถอยู่ and A is sitting with him, และ A นั่งอยู่ด้วย and C dropped 100 baht at the mall. แล้วก็ทิ้งเงินไว้ที่100 บาท At the mall, he just ที่ dropped The it by Mall mistake. He นะ didn't คือ realize. ลืมเงิน100ไว้ที่ The Mall แล้วกันอ่ะ He goes back home กลับไปที่บ้าน and he's looking, where's 100 เอา baht? เงินหาย100 He- เอาสงสัยใครทำไอเอแน่เลย You see, A put that thought into C's mind. ใครทำไมเขาเกิดความคิดอย่างนี้เพราะตัว A เองไปแพร่งพรายความลับ Right? You saw that? It's incredible, และ right? อะไร So ที่แบบ even when you're talking about your own คือ self, ถึงแม้ว่าพูดถึงปัญหาตัวเองอะนะ you got to be careful. คือพูดง่ายๆแพร่งพรายความลับตัวเองก็ต้องระวัง You got to be careful. You แม้ got ว่าเราจะแพร่ไปพูดให้ใครฟัง to, ด้วย you're putting a thought in another คือ person. เรากำลังเอาความคิดของเราไปใส่ในหัวสมองคนอื่นเราก็ต้องระวัง Okay? นะครับ Third situation. สถานการณ์ที่ A is struggling with the weakness, 3 A นั้นมีปัญหาในความอ่อนแอของตัวเอง not sin yet, ซึ่งก็ไม่ได้เรียกว่าบาปหรอก and talks to B for help. และไปคุยไปขอความช่วยเหลือจาก B ไปคุยเรื่องนี้ให้ B ฟังขอความช่วยเหลือ This is very important. และนี่เป็นอะไรที่สำคัญ And this is where people have to be really careful และนี่คือคนต้องระวังในเรื่องนี้ because they're talking about weakness. เขาพูดถึงเรื่องความอ่อนแอ
and not sin yet. ซึ่งยังไม่ได้เรียกว่าบาปเลยอ่อนแอ And คือพื้นที่ที่เขาอ่อนแอ that weakness you must keep with confidence. และไอ้ความอ่อนแอของคนหนึ่งคนเราก็ต้องเก็บเป็นความลับ Right? Very careful. นะอย่างจะระมัดระวังเลย You see, that's again. So อีกครั้งหนึ่ง the third situation is สถานการณ์ที่สาม it's about weakness. นะเกี่ยวกับเรื่องของความอ่อนแอ It's not about sin. นะไม่ได้เกี่ยวกับความบาป It's not about that offense. นะไม่ได้เกี่ยวกับความไม่พอใจกันและกัน It's just a person's นะเป็นเรื่อง weakness. ของความอ่อนแอของคนหนึ่ง Right? คน So, okay. Last one. สุดท้าย Okay. A is a man A เป็นผู้ชาย and B is a girl. B เป็นผู้หญิง Adults. เป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่ A. Okay, I'll just forget A. There's a boy in the church. There's a man in the church, มีผู้ชายหนึ่งคนในคริสตจักร and there's a woman in the church. และมีผู้หญิงหนึ่งคนในคริสตจักร And the man และผู้ชายนั้น is in love with this woman. ตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ He's been praying about it. อธิษฐานอยู่ด้วย He even senses God in it, แม้กระทั่งได้สัมผัสได้ว่าพระเจ้านำด้วย but he's very fearful. แต่เต็มไปด้วยความกลัว So he goes and talks to C, เพราะฉะนั้นไอ้ผู้ชายคนนี้จึงไปคุยกับ C okay, and says, และ C บอกกับ C ว่า "Hey, this is my situation. สถานการณ์ผมเป็นอย่างนี้นะ I really like this girl. ชอบผู้หญิงคนนี้จัง And I'm praying about it." แล้วก็อธิษฐานด้วยไอ C น่ะ Goes on Facebook and says, ไปที่ Facebook "I know รู้ something บาง that อย่าง no one นะ else ที่คนอื่นไม่รู้ knows." อะไรอย่างนี้ Done, ก็จบเลย done. This guy could be like, ไอ้ผู้ชายคนนั้นนะ he could be in trouble ปัญหาเกิดขึ้น because who knows what is happening. เราไม่รู้ Maybe that girl is in a relationship. She likes someone else, ไอ้ผู้หญิงคนนี้อาจจะไปชอบผู้ชายอีกคนหนึ่ง right? And the pastor knows ห about รือ it, ว่าพาสเตอร์รู้เรื่องนี้แหละ right? And we will talk about it next time. And the solution would be to go to the pastor. คือทางออกของเรื่องนี้คือการไปหาศิษยาภิบาล But C went and told แต่ everybody เจ้า about ซีเนี่ยไปบอกทุกคนเรียบร้อยแล้ว what A went. เกี่ยวกับเรื่องที่ A ได้พูดมา So just 4 different situations. และสถานการณ์ที่แตกต่างกัน4รูปแบบ But you could see how confidentiality is important. แต่คุณเห็นใช่ไหมครับว่าการแพร่พายความลับสำคัญอย่างไร Is that okay? นะครับ Okay. So there will be situations มันจะมีสถานการณ์ when you shouldn't be quiet, ที่คุณไม่ควรจะเงียบด้วย right? You should talk to somebody คุณต้อง about it. คุยและต้องพูดมันออกมามันก็มี But even in that situation, แต่ไม่ได้สถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องคุยต้องพูด we don't keep on talking เรา about ไม่ต้องมานั่งพูดไปเรื่อยๆอะครับไม่ใช่ it. We don't, right? So let's say somebody comes and tells you, ยกตัวอย่างมีใครสักคนมาเล่าให้คุณ "Hey, ฟัง I want to tell you something. ผมอยากจะบอกคุณบางอย่างนะ I have a problem. มีปัญหา Every Sunday, ทุกๆวันอาทิตย์ I rob money from the offering. ไปขโมยเงินถวายทรัพย์จากตะกร้ามา I don't want to do it, but ไม่อยากจะทำมันอะ it's a weakness." แต่ว่ามันจำเป็นมันอ่อนแอ Now, what's A going to เอ do? กต้องทำยังไงครับ I don't want you to tell anybody. คือไม่ต้องไปบอกให้ใครฟังนะ You see, so in this คือ situation, ในสถานการณ์แบบเนี้ย you see, this is right. He has to deal with it. เอกต้องจัดการเอง He has to deal with it. Either he will meet him the next Sunday ก็ and คือ say, ไปเจออาทิตย์หน้าแล้วก็บอกว่า "Did you do this?" เฮ้ยวันที่นี้ทำไว้เปล่าเนี่ย Okay, you did. ถ้าทำแล้ว So then he would have to talk เรา to ก็ต้องคุย them. กับศิษยาภิบาล He would have to. ต้องคุย But even if he did, แต่ถึงแม้ในกระบวนการคุย we don't keep talking คือ about เราไม่ต้องมานั่งเฮ้ยเป็นอย่างนี้นะครับหรืออย่างนี้อะไรคือไม่ต้องไปเยอะ it, right? ข้อเท็จจริง Okay. How about a teenager? ถ้าเด็กวัยรุ่นล่ะ How about a teenager? ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่น Someone who is like a child. เป็นเหมือนกับเด็กยังไม่โตในฝ่ายวิญญาณ If a child comes to you, ถ้าเด็กคนหนึ่งมาบอกคุณ teenager, เด็กวัยรุ่นเนาะ dream comes to me. ดรีมละกันมาหาผม They're watching. I'm just joking. Dream comes to me and says, ดรีมมายกตัวอย่างนะคือยกตัวอย่างดรีมมา I say, "Ryan, I don't want to tell my parents, but I haven't been going to school for the last 1 week." นะและไม่อยากจะบอกเรื่องนี้ไม่อยากให้ไปและพี่แรกไปบอกพ่อแม่นั้นหนูไม่ได้ไปโรงเรียนเลยตั้งอาทิตย์นึงเนี่ย I'm feeling bad. I just need to talk to ก็ someone. คือรู้สึกแย่อยากเล่าให้คนฟัง Don't tell anybody. ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟัง I'm sorry. ขอ
อโทษที I can't promise you that. ไม่สามารถสัญญาได้ในเรื่องแบบนี้ I can't promise confidentiality because you are not an adult yet. นะไม่สามารถสัญญาได้ว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ให้ป๊าป๊ามาม่าฟังเพราะว่าหนูยังเด็กอยู่ So I give you an option. เดี๋ยวให้ทางออกไป How about you go and tell them? ไปบอกเองดีกว่า Okay, go ahead. I'll give you 2-3 days. นะให้เวลา 2-3 วันไปบอกเองแล้วกัน But if you don't, แต่ถ้าไม่ได้บอก I have to because I love you. ขอโทษทีต้องไปบอกเองเพราะว่ารักหนู I'm not telling them because I've got some information. ก็คือมันจะไม่ได้ไปแจ้งนะเพราะเนื่องจากมีข้อมูลไม่ใช่ But I have to act in your best แต่ interest. ต้องทำอย่างนี้เพราะเพื่อผลประโยชน์ของหนู Right? You see, so there are times when you have to talk, นั่นก็มีช่วงเวลาที่เราต้องคุย not just confidential, ไม่ right? ใช่พูดไปเฮ้ยไปเพ่งพายความลับตลอดเวลา Right? ไม่ It's ใช่ not. There are some times มัน when you ต้อง have มี to. ช่วงเวลาที่คุณต้องพูดมัน But next class แต่ในชั้นเรียนหน้า we will look at how we communicate. นะเราจะมาดูกันว่าเราต้องสื่อสารอย่างไร The Bible teaches us very clearly นะ how พระคั to ม do ภีร์ that. สอนเราเหมือนกันว่าควรจะสื่อสารอย่างไร Like, and we'll see it next week. Age shouldn't be going to Pal and talking about that offering guy. นะไม่ควรจะต้องมาหาแปลแล้วพูดถึงว่าคนที่ขโมย offering เป็นใคร He should be talking directly to me and นะ only to ผม me. ต้องไม่จำเป็นเรื่องโครงการผมต้องมานั่งบอกให้คนอื่นฟังแต่ผมต้องมานั่งเล่าให้เสียพิบาลฟัง So like that. So we'll talk about the next class. ในชั้นเรียนหน้าเราทำอย่างนี้ So there are times when มันต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่ you have to talk, but we have to learn how to แต่ communicate. ต้องเรียนรู้ว่าต้องคุยอย่างไร Okay, now นะครับ last part of the class นะ is ส่วนสุดท้ายของชั้นเรียน I'm going to give you 8 points เดี๋ยวให้ไป8ประเด็น based upon all that we talked about. นะในสิ่งที่คุยไปแล้วทั้งหมด Okay, this is these points you can write นะ down. จดไปนะครับ8ประเด็นนี้ Number 1, 1 don't tell people confidential things, especially talebearers. นะอย่าแพร่งพรายความลับให้กับคนที่ชอบซุบซิบนินทาอย่าแพร่งพรายความลับให้กับคนที่ชอบซุบซิบนินทา And don't like okay, if you want to talk to somebody about something in your life, นั้นถ้าคุณอยากจะพูดเรื่องราวชีวิตของคนให้คนของคุณให้คนฟัง you still ask Philippians 4:8. ก็ยังต้องไปอ่านฟิลิปปีบทที่4ข้อที่When I'm telling them, 8ไอ้เรื่องราวที่จะเล่าให้คนฟังเนี่ย is it in that list? มันอยู่ในลิสต์รายการไหม You know, right, มัน true, เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า honorable, มันเป็นเรื่องที่แบบถูกต้องไหมเป็นเรื่องที่แบบ praise, มีเกียรติไหมเป็นเรื่องที่ filled with เต็มไป love ด้วยความรักไหม and then you decide. จากนั้นคุณตัดสินใจคุณจะเล่าหรือไม่เล่า So when you're talking about secret things in your เพราะ life, ฉะนั้นถ้าคุณพูดถึงความลับของตัวคุณเอง be careful when you tell ต้อง people, ระมัดระวังว่าคุณจะบอกอะไร especially โดยเฉพาะ talebearers. นะไปบอกให้คนที่ชอบซุบซิบนินทาฟัง You gotta be careful. คุณต้องระมัดระวัง Okay. Number 2. อย่างที่สอง This is a good point. นี่เป็นประเด็นที่ดี Do not build relationships อย่าสร้างความสัมพันธ์ like okay. Do ทำไม not try to make a relationship close by sharing secrets. นะอย่าสร้างเพื่อนเพราะเนื่องจากอย่าสร้างเพื่อนโดยการบอกความลับโอเค That's อย่า the สร้าง word. เพื่อนโดยการเล่าความลับให้ฟังอย่าสร้างเพื่อนโดยการเล่าความลับให้ฟัง Right. You can build close friendships because Jesus is alive. นะคุณสามารถไปหาเพื่อนไปสร้างเพื่อนแบบสนิทกันได้เพราะเนื่องจากมีพระเยซู We have plenty นะเรา In the Bible มากในพระคัมภีร์ to make strong ที่ friendships. สามารถสร้างมิตรภาพที่เข้มแข็งขึ้นมาได้ You know, real friendships are คือ this. เพื่อนที่จริงๆมันเป็นอย่างนี้ He agrees what God คือ says. เอกเห็นด้วยว่าพระเจ้าพูดไว้อะไร I agree what God เขาก็เห็น says. ด้วยว่าพระเจ้าพูดไว้อะไร And we และเรา realize ก็ตระหนักได้ว่า we believe the เรา same เชื่อ things. เหมือนกัน That makes a friendship. นี่แหละเราเป็นเพื่อนกัน Right? It's very simple. มันเป็น So เรื่องธรรมดามาก be careful เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง of trying to make ที่จะสร้าง a relationship เพื่อน more intimate based upon No, sharing no, secrets of others or yourself. นะโดยการสร้างเพื่อนขึ้นมาโดยขึ้นอยู่กับความลับของตัวเองหรือความลับของคนอื่น Right? You can see this in a boyfriend-girlfriend นะ relationship. คุณเห็นเรื่องนี้ในไอ้พวกที่เป็นแฟนกันน่ะแฟนชายเขาเรียกว่าแฟนกันนั่นแหละ And the boys are very good at it. เด็กผู้ชายก็จะเก่งมากในเรื่องแบบนี้ To get the girl. This is นะ what การที่จะไปให้แฟนผู้ที่เป็นผู้เด็กผู้หญิงชอบเราหรือสนิทกับเรา Hey, I'm going to tell you หรือเดี๋ยวอยากเล่าเรื่องบางอย่างให้คุณฟังนะ something. Don't tell anyone.
อย่าไปต้องไปเล่าให้คนอื่นฟังนะ He said that same แค่ thing. ประโยคนี้อะไรมันก็ได้หัวใจคนนั้นแล้ว Yeah, he said this to everybody else. ก็คือไอ้พูดอย่าไปเล่าคนอื่นฟังมันเพิ่งไปพูดให้คนหลายคนฟังไปแล้ว I'm going to say this to you. เดี๋ยวจะพูดให้คนฟังนะ Don't tell anybody. อย่าไปเล่านะ So the girl feels, ไอเด็กผู้หญิงคนนั้นจะรู้สึกโอ้โหรู้สึกพิเศษไง I know. เออ And the girl does the same thing to the guy. สุดท้ายแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นก็จะทำแบบเดียวกับเด็กผู้ชาย You understand? เข้าใจนะ And then, you know, and then they break up. สุดท้ายก็เลิกกัน And the girl gets on Facebook and is และ like, เด็กผู้หญิงก็จะไปที่ Facebook แล้วก็จะบอกว่า this is what he told อ๋อไอเด็กคน me. นี้มันเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะในตอนนู้นอะไรอย่างเงี้ย So เพราะฉะนั้น we have to try to be careful not to build relationships based on secrets of other people. นะเราต้องระมัดระวังที่จะไม่สร้างรูปแบบความสัมพันธ์โดยขึ้นอยู่กับการเล่าความลับให้ฟัง Number 3, อย่างที่3ครับ don't give someone a gun and then say don't shoot yourself. นะอย่าให้ปืนแก่ใครสักคนหนึ่งแล้วบอกว่าอย่ายิงตัวเองนะอย่า I'll ยื่น explain that. ภาษาไทยก็ชื่อว่าเขาเรียกอะไรอย่ายื่นมีดดาบให้เด็กเนาะภาษามันมีสุภาษิตอยู่อ่ะเป็นสุภาษิตที่อารมณ์ประมาณว่าอย่ายื่นปืนให้เขาถ้าไม่สอนวิธีใช้แปลตรงตัวแล้วกัน ผมไม่แต่งคำนะ Don't give a gun to a person and say don't shoot yourself. นะผมไม่แต่งคำละแปลตรงๆก็คืออย่ายื่นปืนให้และบอกกับเขาว่าอย่ายิงตัวเอง That means หมายความว่า you tell a secret คุณไปเล่าความลับให้คนอื่นฟัง and then you say และบอกว่า don't tell anyone. อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ It's like giving a gun saying นะคือเหมือนกับยื่นปืนให้ don't shoot และ yourself. บอกอย่ายิงตัวเอง Like why would I put my brother or sister in that position? ก็คืออย่าเอาพี่น้องของเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นนั่นเอง So if I tell him a secret คือถ้าเขาเล่าความลับให้ผมฟัง or information about somebody หรือ else, ข้อมูลของคนอื่นให้ผมฟัง if he goes and tells somebody, และถ้าเอกไปเล่าให้คนอื่นฟังอีก he's going to feel bad, เอกก็รู้สึกแย่ right? He is going to feel เอก bad ก็จะรู้สึกแย่ because he just broke เพราะว่า my เอก trust. เพิ่งไปแบบเฮ้ยทำให้เขาแบบสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวผมไป Right. So I gave the gun, เนี่ยเหมือนกับยื่นปืนให้ and that's แล้ว dangerous. บอกว่าอย่ายิงตัวเองนะอะไร So อ you ย่าง want เงี้ to ย be careful เรา about ต้องระมัดระวังนะ that. ครับ Okay. Number 4, ประเด็นที่ we must know. 4เราต้องรู้ Okay, when a person talks to us, เมื่อเวลาที่คนหนึ่งคนคุยกับเรา we must know whether that person wants that information to be confidential or not. คือเราต้องรู้ก่อนนะคนที่เล่าเรื่องให้เราฟังอ่ะเขาอยากให้เราปิดความลับไว้หรือเปล่านะครับประเด็นที่4แล้วเนาะการที่คนหนึ่งคนเล่าเรื่องราวให้เราฟังเราต้องรู้ว่าคนนั้นเขาต้องการให้เราปิดหรือช่วยปิดความลับของเขาไหม Is it a secret? Yeah. เนื้อมันเป็นความลับของเขาหรือเปล่าเขาอยากให้เราช่วยปิดไหม It's not easy. มันไม่ง่ายนะครับ Pastor Lance gave an example. Pastor Ranch ให้ตัวอย่าง He was having coffee with a guy, นะอาจารย์ไปดื่มกาแฟกับผู้ชาย1 คน and และ the guy said, ผู้ชายคนนี้บอกว่า just over coffee. และแค่ดื่มกาแฟ It's like he said, hey, I'm buying a new car. เดี๋ยวก็เฮ้ยเดี๋ยวผมซื้อรถใหม่ให้ No, he's buying a new car for อ๋อ himself. sorry คือผู้ชายคนนี้ดื่มกาแฟในอาจารย์แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยผมซื้อรถคันใหม่ให้ตัวผมเองนะ Oh, great, okay. ก็ดี And then Pastor Lance talked to someone else. จากนั้นอาจารย์แลชไปคุยกับอีกคน Hey, หนึ่ง did you see that new car the guy bought? What car did he buy? นะเห็นรถไหมคันใหม่ของคนนั้นไหมรถอะไรที่เขาซื้อมาน่ะยี่ห้อไหน I don't know. ไม่รู้เหมือนกันนะ The night he gets a call. จากนั้นคืนถัดมาอาจารย์ได้รับโทรศัพท์ I told you about my car. Why did you go tell ผ everybody ม that I เพิ่ bought ง a new บ car? อกว่าผมซื้อรถใหม่แล้วทำไมอาจารย์ถึงไปเล่าเรื่องรถใหม่ให้ผมให้คนอื่นฟัง I was like, well, we were sitting just drinking coffee. คื I อ mean, ขอโทษทีแค่ดื่มกาแฟคุยกันเล่นๆสนุก I didn't know it was คือไม่รู้ confidential. ว่าไอ้นั่นเป็นความลับหรอ But that man, แต่ไอ้ผู้ชายคนนั้น he น่ะ wanted it confidential. คือเขาสิ่งที่พูดอ่ะสำหรับเขาเป็นความลับนะ You know, so it's not easy. เพราะฉะ every นั้นมัน time. ไม่ง่ายที่ต้องแยกให้ได้เรื่องนี้มันรับไหมไม่รับ ไอ้นั่นรับไหมอ่ะ Right. So sometimes it's obvious. คือแน่นอนอยู่แล้วบางครั้งมันก็เป็นความลับ Sometimes it's not. บางครั้งจริงมันก็ไม่ได้รับนะ You know, like maybe my plans to China.
บางทีแผนของผมที่จะไปเมืองจีน maybe I tell you, บางทีผมบอกกับคุ or ณ maybe I don't want other people. บางทีผมก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นรู้ So I may have to tell you, like, บางทีก็ต้องบอกว่า please don't talk about พอ this. พูดจบปุ๊บ This ให้ is แน่ใจ for you guys. ได้โปรดอย่าเล่าให้ใครฟัง Right? So อะไรแบบนี้ when you are listening to เพ people, ราะฉะนั้นเมื่อเราฟังคน you might want to find out, คุณต้องมองหาให้ได้นะ does that ไอ้ person คนนั้นน่ะที่เล่าให้ฟังอ่ะ expect it to be มันคาด confidential? หวังว่าไอ้เรื่องที่เล่าอ่ะเป็นความลับหรือเปล่า If you know that, then you can be คือ sure what to ถ้า do, ให้ right? แน่ใจว่าเรื่องที่เล่าเฮ้ยมันลับไม่ลับนะเรารู้ที่จะปฏิบัติตัวยังไง Okay, so especially in the church, โดยเฉพาะในเรื่องของกิจ because กรรม we ครับ fellowship, เพราะเราสามัคคีธรรม we กัน love people, เรารักคน we talk about เราก็ people, คุยกับคน right? And so we have to know. เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้อง And here's the thing: หนึ่งอย่างครับ to be confidential doesn't mean that you have to hide that you know the information. นะการรักษาความลับไม่ได้หมายความว่าคุณต้องซ่อนข้อมูลที่คุณรู้ No, you can just be very straight and say, I can't talk about พู it. ดตรงๆได้เลยว่าผมไม่สามารถพูดเรื่องนี้ได้ครับ I can't talk about it. I'm พูดไม่ได้ sorry. ขอโทษที Pray for the person. อธิษฐานเผื่อเขาแล้ว God is in control. พระเจ้าทรงดูแลเรื่องนี้อยู่ So it's not like you have to hide that คือ you ไม่ know. จำเป็นจะต้องแบบปิดตัวเองซ่อนตัวเองไม่อยากพูดเงียบอะไรไม่ใช่เลย Being confidential means การรักษาความลับนั่นหมายความว่าคุณสามารถพูดบอกตรงๆได้ is that you choose not to talk about การรักษาความลับหมายถึงคุณเลือกที่จะไม่พูดมัน it. Okay? ไม่ใช่ซ่อนที่จะไม่พูด That was point number ประเด็นที่ 4. เท่าไหร่นะ4แล้วใช่ไหมฮะ So we must know if the person wants to be คือต้อง confidential. รู้ว่าไอ้คนนั้นต้องการรักษาความลับหรือเปล่า Okay. Number 5. ประเด็นที่5ครับ Deal with secrets with people who have a faithful spirit and understand confidentiality. นะจัดการเรื่องของความลับนี้กับคนที่สัตย์ซื่อในฝ่ายวิญญาณ And who understand confidentiality. เข้าใจการรักษาความลับเป็นอย่างไรนะครับจัดการเรื่องของความลับนะครับหรือพูดคุยเรื่องของความลับกับบุคคลที่สัตย์ซื่อในฝ่ายวิญญาณและรู้ถึงวิธีการรักษาความลับ If you have any questions about that point, you can ask. นะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับถามใครถามเรา Just know if you wanted to, if they wanted the words. นะ again. ถ้าต้องการไอ้คำศัพท์แบบชัดเจนกว่านั้นนะถามได้นะครับ ชัดเจนไหมนะครับเราพูดคุยเรื่องของความลับกับบุคคลที่สัตย์ซื่อในฝ่ายวิญญาณที่คนนั้นเขารู้ถึงวิธีการจัดการในเรื่องของการรักษาความลับหรือว่าไม่แพร่งพรายความลับนั่นเองพูด5 รอบแล้วหนู ไม่ได้อื่นเลยเพียง3 รอบเองจัดการเรื่องของความลับนี้กับคนที่สัตย์ซื่อฝ่ายวิญญาณและรู้ถึงวิธีการรักษาความลับแล้วเราจะไปเล่าเรื่องความลับให้คนหนึ่งฟังก็จะต้องมีความสัตย์ซื่อในฝ่ายวิญญาณกับรู้วิธีการเก็บความลับความลับจริงๆต้องใช้คำว่ารู้ถึงวิธีการรักษาความลับหรือเก็บความลับคือรู้ถึงขั้นตอนการไม่แพร่งพรายความลับเข้าใจใช่ไหมเก็บความลับคือการที่จะบอกว่าฉันรู้ถึงวิธีการรักษาความลับใช่คืออยากให้เขาชัดเจนว่า confidential คือไม่ใช่ว่าเรารู้แล้วเราไม่พูดนะไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่เรารู้ถึงวิธีการจัดการกับมันว่าเราเลือกที่จะสนใจว่าเราจะไม่พูดถ้าคนหนึ่งคนอยากจะเล่าเรื่องนึงถ้าคนหนึ่งคนเล่าเรื่องความลับของเขาให้เราฟังและอีกคนหนึ่งมาถามเราเลือกที่จะสนใจว่าไม่ใช่ว่าปิดปากตัวเองแต่เราบอกไม่เรื่องนี้สำคัญเรื่องนี้เราพูดไม่ได้เข้าใจนะครับอะไรอย่างเงี้ย You don't have to lie. คือไม่จำเป็นต้องโกหกไง You don't say ใช่ไหมครับ I don't know. คือไม่จำเป็นจะต้องโกหกไม่รู้นะอะไรนี่ใส่ซื่อไม่รู้อะไร You ไม่ don't have ใช่ to lie. No. ไม่จำเป็น You. แต่ว่าพูดไม่ได้ I just เราเขาบอกไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาพูดตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย And we just say pray for the person. ก็บอกอธิษฐานเผื่อเขาละกันจบ Pray for the person. อธิษฐานเผื่อเขาละกัน God is faithful. พระเจ้าสัตย์ซื่อ Good. Great. Next. ต่อไปครับ Number 6. ประเด็นที่ Don't be in a discussion that is okay. You're in a group and they're starting to discuss something. 6ก็คือถ้าคุณอยู่ในกลุ่มในการคุยกับเพื่อน It didn't start
negative, but then they start talking about confidential information. You excuse yourself. You leave. ก็คือพูดง่ายถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เริ่มที่จะมีบทสนทนาเรื่องของความลับนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มีบทสนทนาเรื่องของความลับคุณเลือกที่จะปลีกตัวออกมานะถ้าอยู่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนฝูงที่พูดคุยกันถึงเรื่องของความลับแล้วก็เลือกที่จะปลีกตัวออกมา Right? Because it goes back to that principle of listening. You choose what you listen นะ to. กลับไปที่หลักการของเราเลือกเองว่าจะฟังอะไรใช่ไหมครับ I mean, Pastor Walsh was very, very clear about this. นะอาจารย์บอกเก่งมากชัดเจนมากในเรื่องนี้ I couldn't like. He trained me in a way that อาจารย์ฝึกพวกเราฝึกเขา yeah, he like. I mean, even you, but like, you can't like if you're dealing with the problem. คือถ้าจัดการกับปัญหา Like he's discerning the spirit. อาจารย์แยกวิญญาณออก Like, and we're not focusing on just being negative. คือไม่ต้องจดจ่อเรื่องที่เป็นในเชิงลบเข้าใจไหมใช่ไหมครับ So when you're in a group เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่อยู่ในบทสนทนา and people start talking ถ้าเป็น about คนเริ่ม negative พูด stuff, คุยเรื่องอะไรที่เป็นเชิงลบ confidential ในเรื่องของ information, ความลับข้อมูลเกี่ยวกับความลับอะไรอย่างเงี้ย you excuse จะ yourself ขอโทษนะไปดีกว่า because you can't stop. You can't. Maybe you can't tell คื them อบาง what to ที do. เรา You อาจ can จะ leave. อยู่ในสถานการณ์ที่แบบไม่พูดได้ไหมไม่พูดได้ไหมเราไม่สามารถทำอย่างนั้นกับคนได้ใช่ไหมครับถ้าเราทำกับตัวเราเองเลิกออกดีกว่า Okay, that you can do. นี่ Okay. คือคุณทำกับตัวเองได้คุณทำกับคนอื่นไม่ได้คุณก็ทำกับตัวเองแล้วกัน Point number 7. ประเด็นที่ 7 ครับ It's true for I think all of us. นั่นเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับเราอะนะ If you are working on the church staff or you have responsibilities in the พู church. ดง่ายๆถ้าคุณมีความรับผิดชอบในคริสตจักรถ้าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในคริสตจักร Office information should stay in the office. นะครับถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานในคริสตจักรหรือรับผิดชอบในคริสตจักรข้อมูลที่อยู่ในออฟฟิศสำนักงานคริสตจักรควรจะอยู่ในสำนักงานของคริสตจักรพูดง่ายๆข้อมูลที่เป็นทางการของคริสตจักรควรจะอยู่ในที่แห่งนั้นนะฮะไม่ต้องเอาออกมา Paul, how much money did you earn from cleaning the church in the last 3 months? ถ้ามีคนถามพรได้เงินค่าทำความสะอาดกี่บาทนะเมื่อ3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย You know, what's the connection? คือขอโทษทีนี่มันเรื่องของในสำนักงาน It's like, why are you asking? คือถามทำไม It depends who's asking and ต้ the องขึ้นอยู่ด้วย relationship. นะว่าคนถามอ่ะเป็นใครและคนคนนั้นมีความสัมพันธ์อะไรกับเรา But you know, if someone who doesn't know Paul, แต่ถ้าใครสักคนที่แบบไม่รู้จักกันเลยเนี่ยอยากรู้ไง อยากรู้อุ้ยสวยจังเลย yeah, เราต้องบอกไงมันเรื่องในออฟฟิศ แย่จังเลย ใช่ไหมเป็นเรื่องในออฟฟิศก็เก็บไว้ในออฟฟิศ how much money did we get in the offering this week? นะสัปดาห์นี้เราได้ถวายสักเท่าไหร่หรอ Why are you asking? คือถามทำไม And if you are in the church, คือถ้าคุณอยู่ในคริสตจักร you have to be careful. คุณต้องระมัดระวัง There are tale bearers. มันจะมีพวกชอบซุบซิบนินทา They will come to you เขาจะเข้ามาหา and ask you some nice แล้วก็ questions. ถามแบบน้ำหวานดีๆมากเลย How much support does Abe get? เอกได้เงินสนับสนุนเท่าไหร่หรอแล้ว Does Ryan get any money? เอกได้เงินพี่ร้านได้เงินสนับสนุนหรือเปล่า They could ask questions, ก็ถามคำถามได้ to get information คือไม่ใช่เพื่อได้ข้อมูลนะ and คนเหล่านี้ไม่ได้ถาม to carry the story. คนเหล่านี้ถามไม่ใช่เพื่อได้ข้อมูลแต่ถามเพื่อเอาไปต่อ And the thing ไป is, ต่อยอด the examples that I gave, นะตัวอย่างที่เล่าให้ฟัง we are open about that. There's nothing hiding. คือเราไม่ได้ปิดนะเราเปิดให้คนรู้ใช่ไหมครับ So if your office information should แต่ stay in the office. พูดง่ายๆประเด็นก็คือถ้าข้อมูลของสำนักงานในคริสตจักรควรจะเก็บไว้ในสำนักงานในคริสตจักรคือคนทำงานต้องเก็บข้อมูล Right? And let the leadership decide how to communicate that คือ information. แล้วสุดท้ายแล้วก็ตกไปที่ผู้นำเลือกเองว่าจะต้องสื่อสารข้อมูลที่อยู่ในสำนักงานออกไปในรูปแบบไหน For the benefit of the people. นะเพื่อที่ผลประโยชน์ตกแก่พวกเขาเอง Okay. Point number 8. ประเด็นสุดท้ายครับ Last point. ประเด็นสุดท้าย Confess your desire to know information. นะก็คือสารภาพผิดละกันในการที่คุณรู้ข้อมูลมา You want to know information. Your desire ก็ to know. คือสารภาพผิดนะครับถ้าคุณต้องการที่อยากจะรู้ข้อมูล Right. I do that. That's like, คือผมก็ทำอย่างนั้นนะ God, คือพระเจ้า forgive me ให้อภัยด้วย for desiring คือ to. ไอความปรารถนาที่อยากรู้ข้อมูลมากขึ้นของคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย Okay?
that just you can be very safe, เพราะฉะนั้นคุณจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับ right? You can be very safe. เพื่อที่คุณจะได้ปลอดภัยมากขึ้นนะ God, just I don't need to know the พระ information. เจ้าฉันไม่อยากจะรู้ข้อมูลนั้น I have enough secrets in my own life. ก็คือแค่ชีวิตตัวเองก็มีความลับมากพอแล้ว I have to deal with that with เพราะ you. ฉะนั้นไอ้ความลับของตัวเองก็ไปต้องไปจัดการกับพระเจ้าซึ่งมันก็มากพอแล้วไม่จำเป็นต้องไปรู้ความลับ I ของ can คนอื่น trust you for them. ก็คือขอวางใจพระเจ้าต่อชีวิตของคนนั้นละกัน Okay, good. And I'm happy we don't have talebearers in the คือ church. ก็ดีใจที่ในคริสตจักรของเราไม่มีพวกประเภทชอบซุบซิบนินทาอยู่ But we got to be careful แต่เราต้อง because ระมัดระวัง that can come like that, มันสามารถเกิดขึ้นได้ง่าย like that, and that could destroy body life. ๆ และการคนมีถ้าเกิดมีคนประเภทนั้นเกิดขึ้นในพระกายถูกทำลายได้ง่ายมาก Okay, นะครับ great, awesome. Let's pray and then และอธิษฐานเดี๋ยวเราปิดชั้นเรียน Thank you, Lord. Bless this. ขอบคุณพระเจ้า Bless these thoughts. ขอพระเจ้าอวยพรความคิดเหล่านี้ด้วย Thank you, Father. ขอบคุณพระบิดา In Jesus' ในพระนามพระเยซูอาเมน นั่น8หัวข้อที่ให้มันหัวข้อแรกที่เนี่ยบอกว่าจะให้8ความคิดมาเนี่ย Come on. หัวข้อมันคือ It's just it's like the conclusions based upon everything that we saw. พูดง่ายคือบทสรุปละกันบทสรุปของหัวข้อนี้ บทสรุปที่ให้เอาไปให้ครู ใช้คำบทสรุป